งครับกล้องครับ โทมัสครับติครับเจมส์ครับลาเต้ครับ First One ครับ เต้นครับ และนี่ก็คือ DMD Friendship Last Ride ก็ใน EP นี้ก็จะเป็นการรีแคปทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้นมาว่าแบบเราจะรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็เอาจริงๆก็คือตอบคำถามที่มันค้างคาอยู่ครับ แม้คนค้างอะไรครับ ไม่มีครับไม่มีอะไรค้างครับคุณมีอะไรค้างไหมครับ พี่เฟิร์นมีครับ ค้างไหน ค้างเงินเดี๋ยวนะไม่ค้างไม่ค้างผมไม่ค้างครับ มีไหมครับมีอะไรที่สำคัญ ไม่มีครับ ไม่ ไม่มีครับงั้นเรามาเริ่มที่คำถามแรกเลยไหมครับไปเลย เย้ ไปเลย โอ้ ฝั่งนู้นเลย ก็คือฝั่งที่หล่อที่สุด โอเค พี่เก่งเริ่มจากงั้นเดี๋ยวผมตอบ เริ่มจากคุณเลยครับ โอเคครับผมตอบก่อนครับ ผมให้เต้ครับ เฮ้ย ทำไมอะครับ ขยายทำไม เพราะว่าแบบเหมือนแบบสนิทแบบเรียกว่าไงสนิทกันสุดอะไรเงี้ยครับ ครับ แล้วแบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจไง ครับแล้วจำได้ไหมครับว่าแบบเขียนอะไรลงไปบ้าง จำได้สิครับผมเขียน ลองเล่าให้ฟังหน่อย เขียนยาวมากยาวสุด เรียงความ ผมเขียนยาวเหรอครับ ใช่ โอเคครับ จริงเหรอ ผมเขียนยาวมากครับ ผมเขียนไปว่าอีครับผม ยาวมาก ยาวพูด2 วันยังไม่จบเนี่ย ๆของผมก็ส่งให้เฟิร์นครับผมเพราะว่าก็คือหล่อเหมือนกันแต่ว่าผมอาจจะหล่อกว่านิดหน่อยได้ปะไม่ได้ ได้ โอเคครับก็ผมก็เขียนว่าอะไรสักอย่างครับแต่ว่าไปกินข้าวได้แหละครับแต่ว่าให้พี่เฟิร์นจ่าย แล้วได้ไปกินข้าวหรือยัง อ๋อเต้เขียนว่าอะไรนะอะไร ฮะ อะไรไม่เคยจ่ายอะไรทั้งอย่างหนึ่งอะ ไม่รู้เหมือนกัน กินแล้วไม่จ่าย อะไรไม่รู้แต่ว่าให้พี่เฟิร์นจ่าย จะบอกว่าพวกคุณไปกินข้าวแล้วไม่จ่ายไหมคะ แต่จริงๆพี่เต้นจ่ายให้ตลอด พี่เต้นจ่าย ใช่ครับครับผมหมดแล้วครับ แต่จริงอันนี้เรื่องจริง แต่จ่ายจริงนะ พี่เต้นจ่ายจริง ต่อมา ครับ ต่อมาเจมส์ครับเจมส์ ต่อมาเจมส์ ครับ ผมก็ให้น้องติติครับ ว่าอะไรครับ เพราะว่าตอนนั้นก็จำได้ไหมตอนที่เราไปกินราเมงใช่ป่ะครับใช่แล้วก็ผมกำลังซวยเส้นอยู่เลยแล้วก็ติก็หันมาก็แบบว่ายิ้มแบบกุ้มเก็บก็แบบตอนกลางคืนมาก็เลยให้ติครับ ชอบรอยยิ้ม ในยิ้มกุ๊กกิ๊บยังไงครับเนี่ยหนึ่งที ยิ้ม ต้อง โชว์ดีครับ เป็นยิ้มแบบนี้คืนนั้นจำไม่ได้น่าจะเป็นแบบประมาณครับ ก็ส่วนของตีเองก็ให้พี่ก้องใช่เพราะว่าจริงอ่ะรู้จักพี่ก้องมาสักพักอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากสนิทกับพี่ก้องมากกว่าเดิมอะไรแบบนี้ก็เลยเขียนให้พี่ก้องใช่ครับผมใช่ ส่วนผมนะครับก็ให้น้องกล้องครับ ก็ตอนนั้นพี่เขียนว่าอะไรบ้างเราคือเอาจริงๆแบบจำไม่ได้แล้วว่าเขียนอะไรแต่ว่าจำได้ว่าเขียนเป็นปากกาสีส้มก็เขียนถามว่าแบบวันนี้สนุกหรือเปล่าอะไรพวกนี้ครับกินข้าวยังข้าวอร่อยหรือเปล่า ได้ข่าวว่าคุณเลือกสีปากกามาตั้งแต่บ้านเลย อันนี้จริงหรือเปล่า ไม่ครับเอามาตั้งแต่บ้านเลยครับเขาไม่ ทำไม เขาไม่ ต้องสีส้มทำไมถึงต้องสีส้มผมอยากรู้ เยลโล่ เหวออยู่นะ ครับกล้องเขียนให้พี่โทมัสเหมือนกันเพราะว่าจะจำไม่ได้แล้วว่าเขียนว่าอะไรเพราะว่ามันผ่านมานานแล้วแต่ว่าจำได้ว่ารถไฟลงไป1 ขบวน ใช่ต่อไปปูน และใช่ อ๋อ แต่ที่ให้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากให้ก็เลยให้เฉย อ๋อน้ำปิ้งต่อใช่ไหมครับก็เลือกพี่เก่งไหมครับเขียนให้พี่เก่งก็ไม่มี ต้องคิดด้วยเหรอต้องคิดด้วยเหรอ ต้องคิดอันนี้แปลกๆนะเนี่ย คิดนิดนึง ทำไมอ่ะ โอนนะซีโอโอนนะโอนนะ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรครับ เพราะว่าก็ก่อนเข้ารายการก็คือค่อนข้างแบบสนิทกันอะไรเงี้ยได้แบบอันนั้นนี่โน่นกันก็เลยว่าโอเคงั้นเขียนให้พี่เก่งกันมีวาดรูปลงไปไม่ได้มีอะไรมากครับคือชอบวาดรูปอยู่แล้ววาดรูปอะไรครับ ว่ารูปอะไรครับ ก็เลยวาดรูปเป็ดลงไปครับเป็ดเตะฟุตบอล ทำไมครับอยากรู้ว่าทำไม เพราะอะไรครับไอ้นี่เหมือนกันเขาเห็นเป็นเป็ดครับ นี่ถามละเอียดเหมือนกันเนาะได้ ไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องพูด ไม่ก็ผมอยากรู้จริงๆไง อ๋อโอเคครับ คือนั่นแหละครับเขามีซิมโบลเป็นแบบเป็ดอย่างนี้ก็เลยวาดให้เขาแค่นี้ครับ ครับ ส่วนตัวเก่งนะครับก็เลือกให้กับน้ำปิงครับ เพราะว่าอยากให้น้ำปิงเห็นตัวหนังสือน่ารักของผมก็แค่
แค่นั้น คัดลายมือเลย ครูภาษาไทยคัดลายมือครับ ใช่ ใช่ครูภาษาไทยกันอะไรมือ ลายมือสวยไหมครับน้องปิง แต่มือสวยดีครับ แบบนี้นะ ใช่เหรออันนั้นคือตั้งใจเขียน ตั้งใจเขียนเลย แบบ ใช้แบบอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการเลย โอ้โห ถูกหลัก ไหนลองพี่น้ำปิงลอง ราชบัณฑิต แกล้งถ่ายรูปแล้วลงให้กระทรวงศึกษาธิการ อย่า คิดว่าถูกไหม ได้เดี๋ยวจบรายการนี้ส่งไปผ่านทางราชบัณฑิตให้เขาตรวจสอบ ประมาณนี้แล้วกันเราเรื่องจดหมายได้รู้กันทุกคนแล้วเนาะ ไม่ยัง เอายังโอเค ส่วนผมนะเขียนให้ตัวเองครับผม ไม่ใช่ แล้ แล้ว ว ยังไม่มา แต่ว่า ยังไม่มา ยังไม่มา การนอนในคืนแรกนะครับทุกคน รู้สึกหลับปุ๋ยเลยวันคืนแรก เพราะว่าอะไรครับ หลับสบายอยู่ หลับสบายมาก แต่พี่เต้ชอบหลอกอ่ะแบบหลอกผีชอบเล่าเรื่องในห้องก่อนนอน เอาพี่ไม่ได้เล่าก็แบบ อยากให้เราแบบนี้ไง ผ่อนคลายเหรอ ผ่อนคลาย เลยเล่าเรื่อง ห้องผมมีพี่เก่ง พี่น้ำปิง พี่โทมัสแล้วก็ผม ห้องสปา ใช่ผมได้นอนกับพี่เก่ง พี่เก่งคือนอนเรียบร้อยมากบอกเลย ไม่แย่งว่าผมน้องเลยสักนิด นอนเรียบร้อยเลยเหรอ จริงเหรอ อันนี้จริงแต่คือ ไม่เชื่อ ใช่เหรอ เอาจริงๆก็ไม่รู้ตัวหรอกแต่ว่าตื่นมาเมื่อไหร่ก็คือแบบผ้าห่มยังอยู่บนตัวอยู่อะไรเงี้ย แล้วบนตัวพี่เก่งมีข้าวผมไหมพี่เก่ง ไม่มี อ๋อ น้องนอนดิน ใช่แต่ว่า ไม่แต่ แต่สงบมาก ด้วยความที่เก่งแบบไม่ค่อยชอบแบบนอนกับเพื่อนหรือว่าอะไรแบบเนี้ยชอบนอนคนเดียว เพราะว่าพอขยับนิดเดียวเก่งก็ตื่นเลยอะไรแบบนี้แต่พอไปนอนกับตีแบบตีไม่ดิ้นเลยหลับสบายเนอะ อ๋อเนี่ย เพราะว่าน้องนอนดินเนี่ยเอ้ยนอนนิ่ง นอนนิ่ง เอาแล้วมันมาได้ยังไง มันกับนอปอก็เอาจริงๆก็นอนตลอดอะแปลกๆอ่ะ ไม่หมายถึงว่าโทมัสกับน้ำปิงอะนอนตลอดหัว ใช่ หัว อย่าให้รู้นะ เอ๊ะ ไม่อย่าให้รู้ อย่าให้รู้ว่า อยากให้รู้เลยนอนด้วยกัน พี่ก็อยู่ห้องเดียวอย่าเตียงด้วยกัน เฮ้ยไม่แต่จริงๆเราสองคนคือเป็นตำนานมากเลยนะ แต่ว่าแบบตั้งแต่ไอ้นี่แล้วโหตั้งแต่ไลฟ์แล้วอะ ใช่ ไม่ ได้นอนเป็นรูมเมท ใช่ ด้วยกันตลอดครับ จนถึงรายการนี้ ก็ยังได้นอนด้วยกัน ซึ่งดีไหมครับ มันมัดแบบว่าโอเคไหมครับ ดีครับ น้ำปิงนอนนิ่งมาก น้ำปิงแบบนอนผมก็นอนอีกด้านหนึ่ง ก็คือถ้าจัดอันดับเตียงไหนว่าทั้งหมดทุกเตียงบนบ้านเนี่ยเตียงไหนนิ่งสุดอาจจะเป็นเตียงเรา เตียงเราครับ ไม่เตียงเรานิ่มสุดด้วย ผมมีคำถามแล้วมีแบบเสียงรถหรือเปล่าครับ คือมีครับเต้ตั้งแต่ไลฟ์อะไรเงี้ยจนถึงดีเป็นชิปด้วย ยังมีเสียงรถอยู่เหรอ ยังมีเสียงรถมาบึ้นๆอะ เขา ไร ขับ บ้าง ตามมาถึงนี่เลยเหรอ เขาขับตามมาแบบนี้ไม่เข้าใจ ข้างบนเลยเหรอผ่านห้องเราด้วยเหรอ ผ่าน จอดอยู่ข้างๆเลยมันเนี่ย ไม่แต่บางทีสงสัยบางทีก็ลังเลว่าเอ้ยมันเป็นเสียงรถหรือเป็นเสียงแบบยุงลายหรืออะไรมันแบบวีอยู่ข้างเป็นเสียงแบบเบื่อเราก็พยายามทำใจให้ชินแล้วก็หลับไปแต่ว่ามันเหนื่อยด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบหลับปุ๋ย อาจจะไม่ใช่ยุงลาย อาจจะ แมงม้อย แมงม้อย แมงม้อยวะแมงอะไรนะแมงม้อยมันเป็นฮะมีในโลกด้วยแมงเม่าใช่ไหม What is แมงม้อยอ๋อมันนอนอยู่แบบแมงม้อยประมาณนี้ไง ฝั่งนู้นแหละครับฝั่งนู้นล่ะ เริ่มจากห้องเราเป็นห้องไงนะ เป็นห้องแบบว่า สงบ ห้องแห่งความแบบ เรียบร้อย แบบ เรียบร้อย เงียบ จริง มาก คือแบบแทบจะไม่มีใครคุยอะไรกันเลย โอ้โหแบบจริง คือแต่ละคนคือ ก็ แบ คือบ ว่า เข้าที่แล้วก็ไม่ลุกไปไหนเลยก็นอนเลย ใช่ อันนี้คุณอยู่รายการเดียวกันหรือเปล่า แล้วอันนี้เราเริ่มจากเตียงเราอะ ได้จากพี่เฟิร์สก่อน จริงแล้วเหรอ ไม่คือผมกับพี่เฟิร์สอะนอนด้วยกันบ่อยใช่ป่ะ ใช่ แล้วแบบพี่เฟิร์สชอบแย่งผ้าห่มไง มีประสบการณ์ไง ผมก็เลยไปหาผ้าห่มใหม่ ไม่พี่ไม่หามา เต้ตอนที่เขาแย่งว่าผมไปเราแบบดึงกลับมาไหมหรือว่าเราแบบก็ปล่อยไปเลย ไม่รู้ว่าก็ดึงกลับอะ โอเคเป็นการ ไม่แต่หาผ้าห่มมาแล้วก็ไม่ได้แย่งกัน ใช่ เอาไปคนละ หาไม่ปืนเลย อ๋อไม่ทำ แต่ว่าแก้ปัญหา ใช่ แต่ว่าตีมีประสบการณ์ตรงนะ อะไร เราอีกห้องหนึ่งไม่ใช่เหรอ ตอนไลฟ์ไงนอนกับพี่เต้ อ๋อยังไง พี่เต้ก็ดึงผ้าห่มเหมือนกัน คือดึงกันไปดึงกันมาของจริงพี่เต้อะ ก็มีประสบการณ์เหมือนกันนอนกับพี่เฟิร์สตอนไลฟ์ นั่น พี่เฟิร์สบอกว่าพี่เฟิร์สดึงมาผมนะก็เลยโอเคได้ก็เลยแก้ด้วยกันนอนติดพี่เฟิร์สเลยได้ดึงแกก็ขออยู่ด้วย นี่ไงเขาเลยแบบ เฮ้ยดีเนาะ
อย่างเงี้ยแบบตัวติดเลยอ่ะไหลชนเลย พอเขานอนด้วยกันปุ๊บก็แบบเนี่ยดึงกันไปดึงกันมา ไม่เขาหาเพิ่มอีกอันหนึ่งเลย ขาเพิ่มเลยจะได้ไม่ต้องเพิ่ม มาที่เตียงกล้องต่อ เตียงกล้อง กล้องหลับสบายมากเพราะว่าเจมส์นอนนิ่งมาก ไม่ดึงผ้าห่มเลย ใช่ แต่ว่ากล้องดึงไหมกล้องนอนดิ้น นิดหน่อย คือแบบรู้สึกตัวอีกทีก็แบบเสียงลมหายใจใครมาใกล้หูเนี่ย จริงเหรอ หันหน้าไปกล้องแล้วคือแบบนอนแบบพาดเตียงอ่ะก็แบบเตียงเป็นยังไงอ่ะเป็นแบบนี้เนาะแล้วกล้องมันนอนอย่างเงี้ยขวางไว้อ่ะ นอนขวาง นอนขวาง อยากรู้มากเลยอ่ะกล้องมันมีวันหนึ่งใช่ไหมที่ตื่นเช้ามาแล้วหัวกล้องไปอยู่ตรงเท้าเจ็บได้ยังไง เขาก็สงสัยเหมือนกันยังไงอ่ะไม่รู้อ่ะ คือไม่รู้เลย แต่ก็ คือตื่นมาก็ อาจจะแบบมีคนมาจับกล้องขยับหรือเปล่าไม่รู้จริง อ๋อ ๆกล้อง คือ ไม่ แบ ได้ บเจมป่ะ เจมส์จริงๆกล้องนอนนิ่งมากแต่ว่าเจมส์แบบ อ๋อคือแบบเจมลาก ขยับ กล้อง ลากมาอย่างนี้ อ่าหรอ แต่ว่าเราไม่รู้ตัวนะว่าเราทำกล้อง ละเมอไง อ๋อ ละเมอ ไป ครับ ครับคำถามต่อไปครับผม คำถามต่อไปครับ งั้นก็เริ่มที่พี่เฟิร์สเลยเนี่ย ผมเป็นคนแรกไง ใช่เป็นคนแรก คือผมก็ได้เป็นคนแรกใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นครับ ก็รู้สึกว่าทำไมต้องเป็นผมไงครับคือผมแบบถ่ายรูปไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วด้วย ไม่จริง ไม่จริง แล้วตอนนั้นคือพออยู่หน้าเซตแล้วแบบมีเพื่อนๆให้กำลังใจรู้สึกไงบ้างครับ โอ้โห หนักกว่าเดิม จริงเลยนี่หนักกว่าเดิมจริง เขา เพราะแบบคือเพื่อนเก่งไงเหมือนมีคนเก่งมาแบบ จับตาดูเราอ่ะคือแบบไหล จับตายังไง ท่วม ค เล รับ ยฮะจับตาดูเฮ้ยอะไรอ่ะไม่จับตาแค่มองดู แต่มันก็ตื่นเต้นจริงนะแล้วตอนตีแบบทำตัวไม่ถูกจริง ทีมเป็นคนท้ายๆป่ะ สุดท้ายเลย คนท้ายเลย กดดันไหมอ่ะเพราะเหมือนคนอื่นก็คือแบบ มันก็กดดัน แต่ละคน มันก็กดดัน เรื่อยๆ เอาจริงๆแบบว่าแบบคิดในใจแบบเฮ้ยพี่แบบเก่งทุกคนเลยแบบผมคนสุดท้ายแบบอะไรอ่ะ กระซิบทำไมอ่ะ ฮะอันนี้คิดในใจไง คิดในใจ ได้ยินหมด แต่ได้ยินเลย หมดเลย เขาคิดในหัวไงแบบ เหมือน จิตใต้สำนึก เหมือนในละครใช่ไหมที่แบบ ใช่แบบ อ๋อแบบไม่มีใครได้ยิน เหมือนที่คุณพุทธาเขาแบบมีกล้องหนึ่งกล้องส อ๋ อ อง นี่ลองหน่อย คิดมันไปหน่อย ไม่ ตัวทีก็บอก นั่นแหละมันก็ตื่น คิดมันไป เต้น หน่อย มันก็ตื่นเต้นกดดันอยู่อะไรแบบนี้ ครับ กล้องบ้างคือตอนกล้องออกไปถ่ายอ่ะคือก่อนหน้ากล้องอ่ะเป็นพี่เก่งแล้วก็กล้องแล้วคนต่อจากกล้องคือพี่โทมัสคือกดดันเลยอ่ะคือสองคน ตึงทั้ง เนี่ นั้นเลย ก็เลยตื่นเต้นเลย จริง แต่ก็ออกมาดีนะ ขอบคุณครับ อะไรก็ออกมาดีไงทุกคนก็ถาม ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรไม่ได้อะไร ไม่ได้พูดอะไรเลย นี่ไงอยากทำความรู้สึกพี่กิตบ้าง ตอนนั้นพี่รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเราก็คาดหวังที่ใน EP แรกเราก็อยากชนะภารกิจเพราะว่าเราก็หิวแหละตอนนั้นอ่ะก็อยาก หมายถึงหิว ข้าว ต้อง หิวข้าวตอนนั้นก็เลยแบบอยากชนะภารกิจ แต่ก็แอบกลัวโทมัสนิดนึงเพราะว่าโทมัสอย่างที่บอกว่าดีกรีเขาก็ ท็อปในรุ่นอะเนาะ ท็อปในรุ่นอ่ะนาย ไม่ แบ แล้ว บอ่ะ คุณไม่กลัวผมบ้างเหรอ ผมก็กลัวคุณนะแต่ คนที่เขาท็อปเหมือนกันนั่นแหละ ผมหลอกกว่าไงโอ้ผมก็ ใส่ต้องสปอนหนักๆแล้ว ปีนี้นี่ไม่ยอมนะทุกคน นั่นแหละครับเราก็อยากชนะภารกิจเพื่อที่จะไปดินเนอร์ไปกินข้าวไปทำความรู้จักกับมัน ถ้าอยากฟังน้องเจมบ้างอ่ะน้องเจมแบบตั้งใจสุดอ่ะ นะตั้งใจเหรอครับ ดูตั้งใจมาก โอ้ก็ตอนนั้นตอนถึงคิวผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ก็แบบมีพี่ๆมาดูด้วยพี่ๆเขาแต่ละคนก็แบบดีกรีก็ไม่ธรรมดาครับ ใช่ก็กดดันมาก แต่ก็พอแบบได้ลองทำดูก็แบบยังไงดีอ่ะ ก็ออกมาดีนะ แต่พี่ว่าน้องเจมไม่ธรรมดานะ ดีมาก ไม่ธรรมดาหรอ เก๋เลยอ่ะ เป็นแบบเป็นแบบเจมในอีกเวอร์ชัน เก๋ เป็นเกมในเวอร์ชันที่แบบเท่ เก๋เลย หล่อคูล จริงคือแบบไม่เคยเห็นเจมมุมนี้เลยจริง คือตอนนั้นพี่เต้บอกผมว่าก็ปล่อยไหลไปเลย ไม่ต้องเก่งอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ผมก็เลยทำตามพี่เต้บอก ดีครับดี เดี๋ยวเลิศ แต่มันออกมาดีมากจริงๆใช่ ผมรู้สึกว่าทุกคนก็ทำได้ดีหมดเลยครับ จริงๆ แต่ว่าผมยังไม่ได้พูดนะผมก็ถอดนะครับผมแค่นั้นก็ถอดเลยจบ อันไหนวันนี้ถอดอีกหนึ่งครั้ง ไม่น่าดีนะ ไม่ต้องหรอก โอ้ โอ้ ก็ ตอนนั้นก็ จริงๆมันก็งงมาก และในตอนนี้เก๋ได้ทำการเลือกพาร์ทเนอร์ไปดินเนอร์ด้วยกันในค่ำคืนนี้เรียบร้อยแล้ว คนนั้นคือ
ตีครับ ช็อกมากใช่ ตอนนั้นแบบเรารอนานด้วย รอนาน แล้วแบบคือในห้องตอนนั้นอะเงียบเว้ยแบบ ก็ แอบเดทแอร์อยู่นะ ใช่ก็ ว่าแบบ ถ้าทุกคนเห็นในฉากก็จะแบบ ที่มีเสียงสวรรค์ประกาศว่าตีเดินออกมาแล้วแบบคือแบบหน้าแบบมันเห ไม่ มือนว่า ไม่อันนั้นแบบคุณแม่โทรมาหาบอกผมเลยเรียกไปไป แม่แต่ว่ามีอยู่คน แต่มัน ก่อน เงียบ ประกาม าก ศมีอยู่คนหนึ่งนั่งยิ้มไม่หุบเลย เอางี้พูดเลยแล้วกันก็คือแบบว่า อะไรอ่ะ คือทั้งหมดก็คุยกันว่าแบบพี่น้ำปิงแบบยังไงแบบพี่เก่งก็คงเลือกเลย ทีนี้แบบไม่หรอก เขาก็ไม่จริง ไม่จริง แล้วไม่จริงด้วยนะไม่จริง ใช่มันก็ช็อกโลกอยู่ช็อกครับ ครับงั้นผมก็ออกมาแก้ข่าวอีกรอบแล้วกันนะครับ ก็คือตอนนั้นผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ลังเลมากๆ เพราะว่าผมตั้งใจที่อาจจะไม่ได้เลือกน้องตั้งแต่ EP แรกเพราะว่าด้วยความที่เราสองคนสนิทกันในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ทางรายการก็เปิดโอกาสให้เราแบบทำความรู้จักกับน้องๆทุกคนแล้วก็ อ๋อเดี๋ยวมันไม่สนุก ถ้า เดี๋ยว ไม่ ไม่ ตื่ ตื่ น น เต้ เต้ น น ไงก็อยากไปดินเนอร์กับน้องๆทุกคนอะไรแบบเนี้ยครับ แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี ถ้ามีพี่ออฟช้อยหนึ่งนี่เลือกอะไรครับ ก็เลือกพี่ออฟไปเลย มีอะไรนะเก่งตี ลาเต้เฟิร์ส ลาเต้เฟิร์ส กล้องโทมัส แล้วกล้องโทมัส เอาจริงตอนดูเสร็จรู้สึกว่าเต้กับเฟิร์สนี่เคมีกันมากๆเลยแบบคือเหมือนกับว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วแบบ จริงๆ ตลกอ่ะ จริงๆผมหล่อ ไม่ พูดเพื่อ เปลี่ยนเราเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนแล้ว ผมเปลี่ยนใจละคุณพูดมาผมเปลี่ยนใจ เอาไม่กล้าพูดเลย จริงๆแอบเชียร์ทั้งสองคู่เลย คู่ใคร คู่พี่เต้เฟิร์ส เพราะพี่หล่อ กับพี่โทมัสกล้อง เพราะพี่หล่อใช่ไหม เปลี่ยนนะตี เปลี่ยนเปลี่ยน ใช่ครับ อ๋อใช่จริง มีผมในฐานะของกัปตันเรือที่อยู่มาตั้งนานดูภูมิใจว่าแบบ คุณเป็นตัวแทนดีกว่า อ๋อเป็นตัวแทนนะ โอ ค เครับ ครับเพราะมีผมมีคนอะไรไม่เป็นสอง ครับ นายรถไฟ นายรถไฟ ก็ภูมิใจมากๆครับ หลังจากที่เห็นสิ่งนี้มันเกิดขึ้น หลังจากพวกคุณดินเนอร์กันเนี่ยผมก็ฟอร์สละอินนะครับ ดูอยู่ที่หน้าจอว่าไม่มีโอกาสได้ไปนั่งดูแต่ว่าได้ดูพร้อมทุกคนก็รู้สึกว่าเคมีของทั้งสองคนมันแบบคือไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงครับแต่ ใช่ ว่าก็ มันแมงม่อยอะ เห็นเนาะตอนนั้นแมงม่อยยังไม่เกิด แมงว่ายังไม่มา ยังไม่มา ยังไม่มา อ๋อนายยังไม่เกิด แต่ยุงอะมาแล้ว อ๋อ เออ อิชายุงยังเลยอ่ะ ยัง อิชายุง ยังอีกเหรอ ไม่แต่ยุงอะมันตอมแล้ว หลายตัวจังเลย ไม่แต่คือน้ำปิ้งอะอยู่กับกล้องบ่อยแต่ว่าไม่ค่อยเห็นกล้องเป็นแบบรีแอคชั่นแบบนั้นอะหมายถึงว่า คือแกดูเขินอะคือมันเกิดอะไรขึ้นหมวยพูดหน่อย จำไม่ได้แล้วมันหลาย EP แล้ว อ๋อได้ คือน้องกล้องอะชอบช็อต จนถึงตอนนี้ก็ยังช็อตนั้นเนี่ย ช็อตอยู่ ตอนนี้ก็ยังช็อตอยู่คือแบบผมพูดอะไรไปน้องเขาอ๋อ ตีมื ไห อ พี่ ไม่มันนั่นคือแปลว่าเขินอยู่สังเกตได้เขินอยู่ให้อย่างนั้น คือยังเล่นไม่จบอ่ะจบก่อนแล้ว แต่น่ารัก น่ารักครับ ผมเชียร์ลาเต้เฟิร์สวันครับ เพราะอะไร เพราะว่าพี่หล่อ เฮ้ยหยุดพูดสักที ไม่ก็แบบว่าเขาแบบมีโมเมนต์อะไรแบบเล็กๆน้อยๆเขาที่แบบ พี่หล่อ อีกแล้วเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่ไม่เอาแล้ว ล้อเล่นครับล้อเล่น โอเคเอาครับพี่เติ้ล ครับผม พี่เติ้ลได้ไปดูไหมครับว่าพวกผมเนี่ยดินเนอร์กันเป็นยังไงบ้าง ดูครับเราต้องทำการบ้านก่อนดูน่ารักทุกคู่เลยก็เลยอยากไปดินเนอร์บ้าง ถ้าเข้าไปก็คิดว่าอยากมีโอกาสที่จะได้ไปดินเนอร์กับทุกคนบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ครับชอบหมดเลยครับ ครับผม ทุกคนทำไมทุกคนเงียบ ก็ฟังไง ไม่ได้ฟังไง โอ้ ใจหายหมดเลย ไม่อยาก ครับ ฟัง น่ารัก ครับ เดี๋ยวกันจะได้คู่กันทำไมดูแบบว่าเลือกกันแบบ เรามีหนึ่งเซอร์ไพรส์มามอบให้ครับ นั่นก็คือ คนที่อยู่โจทย์เดียวกับคุณ จะเป็นเพื่อนร่วมทีมคุณครับ อันนี้ไม่รู้เลยครับ ตอนแรกคิดว่าทำเดี่ยว ตอนแรกนึกว่าแบบอาจจะมีแข่งกันอย่างนี้ ก็เลยเลือก หมายถึงว่าแข่งกันในแผ่น ใช่แข่งกันในแผ่นว่าแบบใครจะชนะ
ส่วนผมตอนนั้นผมกำลังข้างใครเรื่องการเต้นไงผมเมนเต้นพอดีก็เลย สอนสักนิดได้ไหมเต้นสักนิดได้ไหมเนี่ย ตอน อะไรนี่ก็รู้แล้วตอนนี้ก็รู้แล้ว ว่าเป็นเมนเต้น บอดี้มูฟ เปล่าจำไรไม่ได้มูเมนต์อยากชาเลนจ์ตัวเองตอนนั้นก็เลยแบบเลือกแบบแดนซ์ไป ถือว่าโอเคนะฮะ อ่ะเอาพี่เก่งก่อนเลยแล้วกัน พี่ใช่ไหมครับก็ตอนนั้นก็เป็นความรู้สึกที่แปลกๆแบบไม่ค่อยชินเท่าไหร่ด้วยความที่หลังกล้องเราสองคนเป็นขายหล่ออย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยใช่แต่พอมาคุยกันก็น้องมีแพชชั่นแล้วก็ไดเรกในการทำงานที่ค่อนข้างคล้ายๆกันว่าอยากเป็นนักร้องอยากเป็นนักแสดงแล้วก็ค่อนข้างคุยถูกคอนะใช่ไหม โอ้เดินเลย ไกลเลย ก็ประมาณนี้ฮะทำไมเฟิร์นเลือกพี่อ่ะ ก็อยากเลือกครับ เยี่ยมแบบนี้ จบ แบบนี้แหละหลังกล้องเป็นแบบนี้แหละ ครับ โอเค ครับผม แค่นี้เหรอ สำหรับผมก็เอาจริงๆก็ชอบที่แบบตีเลือกพี่อ่ะทำไมเลือกเรา ฮะ ทำไมเลือกพี่อ่ะ จริงๆแล้วอ่ะมันแบบมันเป็นเหตุผลเพราะว่าแบบเลือกพี่ชายเก่งแล้วไงแล้วอยากรู้จักพี่คนอื่นด้วย แต่ว่าจริงๆหลังกล้องก็รู้จักมาแล้วนิดนึงแต่ว่าอยากนั่งกินข้าวด้วยไงมันไม่มีใครหรอกอะไรก็เลยแบบเลือกพี่โทมัสใช่ โหดมากอาหารอร่อยด้วย จริง จริงๆอาหารโคตรอร่อย แต่อาหารอร่อยมากอาหารบนเรือคือแบบ แต่อร่อยจริง แต่มันอร่อยจริง ก็ขอบคุณที่ตีเลือกพี่ไปกินดินเนอร์ด้วยนะครับ เกสาตัวเองรู้สึกยังไงบ้าง ก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าก็เคยเห็นน้องๆเคยเห็นผลงานผ่านหน้าผ่านตามา ก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้มาร่วมงาน แล้วก็ร่วมทำอะไรแบบนี้กับน้องๆได้เข้ามาอยู่ด้วย ได้ทำกิจกรรมได้เรียนรู้อะไรต่างๆหลายๆอย่างก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เข้ามา ไม่นี่เราก็ดังอยู่แล้วต้นรู้จัก ใช่ครับ เพราะเราแบบว่ามีลำโพงหลายตัวอ๋อใช่ซ้ายขวาเลย ใช่ครับ ไม่คือตอนนั้นนะตอนแรกเราไม่รู้ใช่ไหมแบบเราเพิ่งถึงบ้านแล้วแบบเหมือนก็พี่ทีมงานเขาก็ชวนเราไปขึ้นข้างบนไปถ่ายรูปข้างบนตรงนั้น บนดาดฟ้า ที่มันเป็นแบบโดรนช็อต ที่ว่า ที่เราทำแปะคนกันนะครับแบบนี้ ที่ลมมาแรง ใช่ น้องตีคือคนแรกเลยป่ะที่เห็นพี่เติ้ล ใช่ครับใช่แต่ รู้สึกไงบ้างครับ แต่คือตอนแรกผมไม่รู้ว่าพี่จะมีพีเตอร์เข้ามาในรายการผมก็ลงไปข้างล่างเพราะว่ามันถ่ายเสร็จกันแล้วไง อันนี้คือแบบเราจะคล้องน้ ๆไม่ก็ตอนที่เรา อ๋อไม่ถ่ายเราถ่ายเสร็จแล้วป่ะ ถ่ายเสร็จ แล้ว แล้ว ตีลงมาคนแรกไง ถ่ายเสร็จแล้ว มาติด ำ ต่อ โอเค ใช่ตีก็เดินลงมาใช่ครับตีก็เดินลงมาคนแรกแล้วก็เห็นพี่เติ้ลแล้วแบบว่าก็เซอร์ไพรส์อยู่ว่าแบบคุณเป็นใครแล้ว ไอ้เซอร์ไพรส์จริงๆ เจอ ใช่ไหม พี่เขาครั้งแรกหล่อไหม หล่อ แล้วพี่อ่ะ เอาเข้าตัวเองให้ได้เอาตัวเองให้ได้ หล่อครับ แล้วก็หลังจากนั้นพวกพี่ๆคนอื่นเขาก็ลงตามมาเขาก็ตกใจเฮ้ยเช่นพี่เฟิร์สกับพี่เต้เขาก็โอ้ยไม่รู้มาก่อนเลยอะไรแบบนี้ใช่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ครับผม นั่นแหละถูกต้องแต่พวกพี่แบบรู้จักอยู่แล้วไงใช่รู้จักมาก่อนเคยเจอมาก่อน เคยเจอมาก่อน ในช่อง TikTok ติ๊กต็อก TikTok เห็นเขาไงเล่นเกมแล้วก็อะไรทุกอย่างฟาดกัน ก็คือพวกเราประทับใจตั้งแต่กรรมการแล้วไหมครับ ใช่ ตั้งแต่เห็นหน้าคือแบบ เบอร์ใหญ่ ใช่ไหมพี่นุนิวที่เป็นต่อกูพีแล้วยังมี พี่พูดเลย พี่ออฟ พี่ออฟใช่ไหม ใช่ พี่ออฟพี่ออฟด้วยอีกคนนึงก็แบบตกใจที่แบบพี่ออฟมาด้วย ขอบคุณมากๆที่มาเป็นกรรมการให้พวก ขอบคุณนะ ขอบคุณครับมี สื่อ มีตอนหนึ่งที่แบบผมรู้สึกว่าโอ้เขาร้องเก่งมากเลยอ่ะคือพี่เติ้ลนะฮะคือแบบผมไม่รู้แบ็คกราวด์พี่เติ้ลมาก่อนแล้วแบบตอนแบบเสียงที่เขาร้องเขาแบบร้องเพราะมากๆแล้วก็ ใช่ แบบมีความมีเสน่ห์อะครับผมก็เลยรู้สึกว่าโหประทับใจกับพี่เติ้ลมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยครับ ได้ครับพี่ชัย ได้ครับน้องชาย แปลก ผมนะครับผมก็อย่างที่เคยพูดไปในรายการครับผมก็คือผมมาเลือกเพลงของนูนิวใช่ไหมครับแล้วก็คือตอนแรกก็ไม่รู้ว่านูนิวจะมาครับผมแล้วพอเห็นนูนิวก็เลยรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนเพลงครับผมแต่ว่าเปลี่ยนไม่ทันแล้วครับเพราะว่าแบบซ้อมมาหมดแล้วอะพี่นักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็ซ้อมกันมาหมดแล้วครับก็เลยแบบกดดันมากครับผม ส่วนผมนะครับก็
อยากจะพรูฟเฟิร์สมากกว่าครับก็อยากให้เฟิร์สแบบมั่นใจในเสียงของตัวเองก็คอนเกสอีกครั้งหนึงที่แบบ ดีใจด้วยครับ ครับ ได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ครับ จริง ก็อยากเชียร์น้องอยากให้น้องมั่นใจ ได้ แล้วก็เชื่อว่าเฟิร์สจะไปได้ไกลมาก โอ้โห โอ้ยพี่เก่ง เหมือนให้พรเลยอ่ะ ๆอวยเยอะอีกหน่อยดังจะได้แบบดึง อย่าอ๋อ แขนมีแขน มีแม่ ก็เอาจริงๆแล้วอ่ะคือผมอ่ะได้นอนกับพี่ First One กับพี่น้ำปิง น้ำปิงจองอันนี้ ขอบคุณนะครับที่ทุกคนให้ที่ตรงนี้น้อง ไม่ตีนอนพื้น พี่เฟิร์ครับ แต่ว่าเขาก็ คือจับฉลากเลือกกันมาแล้วว่าแบบนอนด้วยกัน 3 คนแต่ก็ไม่มีใครอยู่กับผมเลย สักคนโอ้ยก็เข้าใจครับ ก็เข้าใจว่าพี่ก็สักวันหนึ่งมันก็ต้องได้กลับมานอนด้วยกันอีกก็ไม่เป็นไรอ่ะให้คืนหนึ่งให้1 คืน คิดถึงไหมคิดถึงไหม คิดถึง โอ้ ไม่ถึงก็ได้ แยกย้ายกันไปเติบโต1 คืน ใช่ย้ายๆไปเติบโตหนึ่ง มันไม่อยากคิดถึง ใช่ ครับก็ของกล้องก็คือวันนั้นอะตอนที่ร้องเพลงเสร็จแล้วก็สัมภาษณ์เสร็จคือมันดึกแล้วกล้องก็เลยกลับขึ้นมานอนกันแล้วก็เพิ่งรู้ตอนเช้าเหมือนกันว่าใครเลือกใครบ้างก็รู้สึกว่าเรือที่เราเป็นคนช่วยมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันเริ่มออกเดินทางแล้ว จากตอนแรกที่มันมีรูรั่ว คือ มันเริ่มแล้ว ตอนนี้คือมันเริ่มบินแล้ว บินเลยเหรอ บินเลย ปิดปีก ติดไอโฟน ดีใจพ่นเลยเรือลำนี้ ดีใจไหมครับกอง ดีใจมากสักที น้องเจมส์อะครับ ครับของผมก็ตอนนั้นก็คือแบบถ่ายมันก็เลิกดึกแล้วก็กลัวจะสัมภาษณ์อะไรเสร็จก็แบบมันก็เหนื่อยมากก็เลย ขึ้นไปนอนเลยคือแบบไม่ได้สนใจเลยแบบว่า ได้อาบน้ำหรือเปล่า ไม่สนเลย ไม่ก็เฮ้ยอาบด้วย ใช่ แต่มันดึกมากๆเลยแล้วก็ง่วงด้วย แล้วแต่กล้องไม่อาบนี่ใช่ปะ ใช่ อะไรเกิน ไปต่อ เน่านะเรา อาบน้ เราเล่นทำเราเล่นสำหรับผมอะในห้องผมจะมีพี่เติ้ลมีพี่เต้นะครับแล้ววันนั้นแบบพี่เติ้ลไม่อยู่ ผมก็เลยงั้นเต้มานอนเตียงเดียวกันกับผมแล้วกันเดี๋ยวผมเบิ้ลเครื่องให้ ำแบบกล่อมเหรอ แบบเบิ้ลเครื่อง เบิ้ลเครื่อง แบบนอนสบายไหมครับ อ๋อแบบมันอยู่ในสนามแข่งรถต่อ ตื่นมาว่าผมเลยเบิ้ลเครื่องทำไมโทรมาประมาณนี้นะครับ ก็คนที่รับกลับไปก็จะเป็นน้ำปิงกับพี่เต้ละฮะต่อไปไม่รู้จะเป็นใคร ไม่คือเอาจริงอะผมกับพี่เติ้ลก็รู้จักกันอยู่ ใช่ เคยเรียนร้องเพลงด้วยกันมา ใช่ครับใช่ ก็เลยแบบว่า เอ้า อยาก โยนเลยเหรอ อยากแบบว่าร้องเพลงด้วยกัน ฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราไกลกว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ใช่เพราะว่าเราอ้าว เพื่อแบบว่าเพื่อให้บรรยากาศมันแบบว่าคลายเรียกอะไร คลายกล้ามเนื้อ ผ่อนคลาย ผ่อนคลายผ่อนคลายให้แบบ ใช่ เราคืนนี้เราจะต้องอยู่ด้วยกันไงเราก็เลยต้องหาอะไรทำให้มันให้เราสนิทกันมากขึ้นรายการร้องเพลงมันก็เป็นแบบ ละลายพฤติกรรม ละลายพฤติกรรม กิจกรรมกระทำมิตร ใช่ แล้วการร้องเพลงก็คือแบบ เราก็เคยร้องด้วยกันมาแล้วเรียนร้องเพลงด้วยกันมาแล้วอะไรเงี้ยมันร้องด้วยกันบ่อยด้วยใช่ครับ ก็เลยนี่แหละครับร้องเพลง ช่วยพี่เติ้ลใช่ครับ ตามที่พี่เติ้ลพูดเลยครับ ไม่แล้ววันนั้นแบบทั้งสองคนร้องแค่เท่าที่เห็นในรายการเลยหรือเปล่าหรือมีร้องเพลงอื่นด้วย โอ้ย มีร้อ อัน ง นี้แอบบอกได้ไหม ร้องเพลงอื่นไหมร้องนึกแป๊บนึง ไม่ได้เพราะเราลงเยอะอะ ใช่ปกติร้องเลย ไม่รู้ว่าร้องวันนั้นด้วยร้อง ใช่ร้องหลายเพลง แต่วันนั้นร้องหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ อย่าบอกว่าร้องจนเช้าเลยนะ โอ้นอน วันนั้นนอน วันนั้นนอนจริงนอน กินเสร็จ อย่าบอกนะตอนชักที่มีเสียงไก่ขันนี่คือไม่ใช่ ไม่ใช่ไก่ร้องเป็นร้องเพลงนักร้อง ไม่อันนั้นไก่ไปต่อเลยครับพี่เก่งเมื่อกี้มีอะไรจะพูด อ่ะเอาผมหรือน้องพูดก่อนนะ ผมก็ได้ เขาไปนั่งอยู่ด้วยกัน กับตันไปเป็นหนึ่งห้องไม่ครับน้ำปิงก็ตอนนั้นก็แอบตกใจนิดหน่อยครับเพราะว่าปกติแล้วเขาจะเป็นคนแบบว่านิ่งๆซึนๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนวันนั้นเขาอยู่ดีๆก็เหมือนแบบแพรวๆขึ้นมากนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะแบบไม่สบายหรือว่าอะไรแต่ก็
เป็นอีกร่างหนึ่งที่ช็อกอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่าก็น่ารักดีครับ เป็นอย่างนี้เลยนะคุณเนี่ย ไงแต่วันนั้นเขาก็มาถึงเขาก็แบบอะไรดาวน่ารักหรืออะไรสักอย่างแล้วผมก็แบบฮะสิ่งนี้คือมันเกิดขึ้นจริง ๆ ใช่ไหมอะไรเงี้ยผมว่าก็ตกใจนิดหน่อยครับแอปเปิล1 2 3โอ้โหไหวปะตาจะบอดดาวน่ารักมากแต่ไม่รู้ว่าดาวกับคนอะไรน่ารักกว่ากัน อ๋อโอเคทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากครับ ไม่ด้วยความที่วันนั้นผมอาจจะไม่สบายด้วยแหละครับเริ่มจะไม่สบายแล้วก็ ผมอาจจะพูดเลื่อยเปื่อยเลื่อนเปื้อนอะไรแบบนี้พูดจาเลื่อนเปื้อนอะไรแบบนี้มันไม่รู้เหมือนกันว่ามันพูดออกมายังไงอ่ะมันอาจจะออกมาจากความรู้สึกจริงๆอะไรแบบนี้ใช่ไม่รู้ สรุปชอบทะเลหรือภูเขา หรือชอบ ชอบอะไร ชอบแม่น้ำแม่น้ำอะไรอ่ะฮะ แม่น้ำ แม่น้ แม่น้ำวัง ำมีอะไรบ้างแม่น้ำมีแม่น้ำ อาจจะมีปิง มี ปิง อันนี้ได้ เลย ครับผม พูดไปครับ จริงๆมันยาวมาก แต่ว่ากลัวจำไม่ได้กลัวลืม รู้สึกแรกเลยก็คือแบบว่าทำไมมันเยอะจัง จริงนั่งปุ๊บมาเป็นปึกเลย ปึกเลย มันเป็นไงนะ เป็นปึกเลย เป็นปึกเลย อย่างนี้เลยอะไรเนี่ย ไปกันต่อ แล้วนอกจากเป็นปึกแล้วมันมีพาร์ทที่เราต้องอิมพอไว้เองด้วยเพราะเขา ใช่ ให้ใส่เองให้ใส่เอง เป็นจุด ใช่ ใช่ก็เขาให้ยินผมไว้ไงก็เขาเห็นจุด ก็ใช่ไงก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ครับผม อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน ไปกันต่อไปไม่เป็นเลยเนี่ย พวกเราไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับ เต้มีอะไรแบบพอเห็นบทครั้งแรกปุ๊บนี่คือชิว ไม่ชิวอ่ะ นึกว่าจะตอบชิว เยอะอยู่นะ เยอะ แต่เยอะมาก ตั้งแต่ตอนที่เห็นบทจนถึงตอนสุดท้ายที่ไปเจอคูก้าอะไรเงี้ยก็แอบกลัว เพราะว่าเป็นคนจำอะไรไม่ค่อยเก่งแบบว่าชอบลืมก็เลย จำเก่ง จำไม่เก่งจำไม่เก่งก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแอบยากเพราะว่าทั้งสองบทคือ มันก็แอบยาวแล้วก็ไดอะล็อกมันก็แบบค่อนข้างละเอียด อ๋อก็พี่น้ำปิงได้เล่น2 รอบใช่ไหม อ๋อใช่ ที่เล่นกับ ใช่ พี่เก่งกับพี่เฟิร์สใช่ไหม ที่ได้แสดงกับน้ำปิงก็ดีคือน้ำปิงแบบว่าสื่อเรื่องอะไรนะส่ง ส่งอินเนอร์ส่งจดหมาย ตรงใจ ส่ง รับส่ง โอ้สบายใจหน่อย เฮ้ยเอาอีกแล้ว แล้วไม่เก่งอะครับ พี่ก็ด้วยความที่วันนั้นมันไม่สบายด้วยแหละมันเริ่มหนักแล้วเราก็นอยตัวเองด้วยอาจจะทำให้เต็มที่ไม่ทำเท่าที่ตัวเองคาดหวังมีเฟลๆแน่นอนแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เก่งนะครับ มัน ถือว่าพยายามได้ดีครับ ไม่แต่ว่าผมขอพูดหน่อยคือในพาร์ทที่แอบเซอร์ไพรส์มากๆก็คือตอนที่แสดงกับพี่เฟิร์สเพราะว่าเราเกือบไปชนะแล้วไง อ๋อแบบว่าคะแนนแบบใกล้เคียง ใกล้เคียงแล้วก็รู้สึกว่าเป็นมิติใหม่ดีที่เกิดขึ้น เพราะว่าเหมือนตอนที่เราแบบได้เรียนการแสดงกันมาก่อนนิดนึงช่วงที่เรายังแบบยังไม่มีรายการนี้นะครับบอกเฮ้ยพี่เฟิร์สเป็นคนอีกคนหนึ่งที่แบบว่ามีการแสดงที่แบบเขาเป็นนักแสดงมาก่อนไง เฮ้ย ชมเข้าอีกแล้ว เล้งมันไม่มีอะไรสักหน่อยอะเล้ง ไม่มีอะไรหรอ เขาเป็นนักแสดงมาก่อนที่เราก็รู้สึกว่าเขามีประสบการณ์เยอะ แล้วพอได้มาเล่นกับเขาจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบไม่ธรรมดามากๆทำให้แบบการเล่นมันแบบว่า รับส่งมันแบบตีแบบผมตีปุ๊บคุณก็แบบตีออกไปเลย ปล่อยเลยไม่รับเลย ตกทะเลสาบไปเลย เราเล่นครับรับไงครับผม โอเคครับส่งมันแบบค่อนข้างโตแล้วก็ประทับใจในความตั้งใจของพี่เฟิร์สครับ เย้ อันนี้เห็นด้วยเพราะผมไปนั่งดูตัดเขาสอง เฮ้ย อ๋อ นั่งคุมหรือเปล่า
พี่เติ้ลเหรอครับ เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเลย จริงๆพี่เติ้ลเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบ ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่แบบเนื้อดีมากๆ แบบแววตาพี่เติ้ลแบบดีมากๆจริงรู้สึกยังไงบ้างครับ ตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้อ่านบทด้วย แล้วก็ได้แบบลองแสดงจริง ๆ ด้วย จริง เพราะเราไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยครับ จริง ใช่แล้วก็นี่น้องตีเก่งจริงครับถ้าไม่ได้น้องตีเนี่ยพี่ ไม่ต้องเล่นคนเดียวเลยเนอะ พี่ต้องเล่นคนเดียวครับใช่ครับแต่ว่าในนั้นพี่ไม่ได้ดุตีจริงๆนะ อ่า ใช่ไหม ใช่อะแล้วพี่เดินออกไปทำไม ตอนไหนครับ ไม่หมายถึงในบทไง อ๋อ ในบทพี่เดินออกไปทำไมอ่ะ เดินหนีไหมครับอ๋อเดินออกไปทำไม ใช่เดินไปทำไม ก็เราไม่เข้าใจพี่อ่ะ อ๋อ เอ้า ไปดราม่าแล้ว ไปดราม่าแล้วนั่นแหละครับใช่ครับประมาณนั้นครับ จริง ๆ ทุกคนรู้กันไหมครับว่า ไม่รู้ครับอ๋อยัง แต่พี่เฟิร์นรู้แน่นอนครับ เดี๋ยวไม่เอาเรื่องเลยใช่ไหม ใช่ ก็พี่ต้นน้ำกับพี่เจเน็ตครับผม อ๋อ เขา ทำไม เอารู้ไหมเนี่ย รู้ป่ะ วันนั้นรู้ไหม วันนั้นไม่รู้เลยตอนนี้ ไม่รู้ แล้ว ว่าไม่มีใครรู้ใช่ไหม ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ ว่าเขาคบกันจริงเหรอไม่มีใครรู้เลยใช่ไหม ไม่รู้ตอนนั้น จริงวันนั้นคือไม่รู้จริงคือพี่เขาเนียนอ่ะใช่ป่ะ จริงๆคนจะมีคู่หนึงเข้ามาแข่งด้วยนะวันนั้น เป็นผู้นั้น ผู้นั้น เฮ้ยได้รางวัลเลยนะ ได้รางวัลเลย แน่ แต่น่ารักเป็นคู่ที่น่ารักมาก ใช่ ผมมันลองช่วยอธิบาย เป็นไงยุงเยอะไหม ข้างนอกใช่ไหมพี่ เยอะมาก เมื่อกี้นั่งอยู่แป๊บเดียวยุงกัดเต็มเลย อิจฉายุงอ่ะ ทำไมอ่ะ ได้กันน้อง มันเป็นยังไงครับ เอาง่ายๆก็คือรู้สึกว่ายุงมันก็เป็นแบบอยู่ในเกือบทุกๆ EP ของผมและน้องกล้องครับก็ตั้งแต่แบบกินข้าวยุงก็เยอะอย่างนี้แบบ ใช่ข้าวก็ยุงเยอะมากวันนั้นที่ออกไปกินข้างนอก ใช่ก็เลย ด้วย ฉีดสเปรย์กันยุงให้ตอนที่แบบน้ำปิงทักบอกว่าเอ้ยทำไมหน้าแดงผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่ายุงเยอะดียุงมากัด อะไรอ ผ ย่าง ม งี้ แล้วแบบจนถึงวันนั้นวันเราไปกินดินเนอร์ก็รู้สึกว่ามันก็ยังมียุงอยู่ในห้องนะใช่ไหม ใช่ ก็เลยแบบนั่นแหละ คือแบบตอนนั้นแบบไม่ได้อะไรเลยแบบ มันอยู่ดีมันก็ออกมาครับ ยุงออกมา อยู่ดีๆความอิจฉามันก็ออกมา ก็งงเลยนะตอนนั้นอ่ะ ผมก็สงสัยนะว่ายุงมันเยอะแค่ตรงนั้นเหรอ ไม่แต่ว่าห้องพี่อะดาวสวยนี่ สวยจริงปะคนหรือดาวพี่ ฮะ คนหรือดาว ทั้งคนทั้งดาวอะ อ่า ไม่ที่ห้องผมมันเป็นจักรวาลกาแล็กซี่ไง มันก็จะมีแบบดวงดาวอะไรแบบเนี้ย โอเคเขามีดาวของเขาเราก็ อยู่ในป่าแล้วมียุงเต็มไปหมด เราอยู่ในป่าแล้วกันนะ เกิดอะไรขึ้นครับพี่เติ้ล ก็คือพี่ทีมงานก็คืออยากให้เราเนี่ยไปคุยกับคนที่เราอยากเลือกใช่ครับ เพื่อมันจะถึงวันที่ต้องเลือกแล้วเนี่ยก็เลยต้องคุยก่อนว่า ยังไงเขาอยากเลือกเราไหมหรือว่าเขาคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วก็ตัวผมเองก็ไปปรึกษาพี่ทีมงานว่าอยากคุยกับเฟิร์สอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ทีมงานก็เลยบอกว่าเข้าไปเลยระหว่างเต้กับเฟิร์สคุยกัน เดี๋ยวครับพี่ครับ ครับจะเข้าเปล่า ยังไม่หิว ตลาดไหมพี่ อะไรนะ ตลาดไหม รถความอ้วนเหรอ ใช่ พี่ขอเฟิร์สไปคุยด้วยแป๊บนึงได้ปะ ได้ ขอตัวแป๊บนึง ตอนนั้นเหรอ ไปคุยกับพี่บ้างดิ ใช่ ใช่ เราก็เลยรู้สึกมันจะได้ไหมอ่ะมันแบบ มันจะเสียมารยาทหรือ มัน เปล่า จะเสียมารยาทหรือเปล่าเพราะเขานั่งกินข้าวนั่งคุยกันอยู่อะไรเงี้ยเราจะแบบได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ ก็เลยไม่ได้เข้าไป เข้าไปแล้วตัดสินใจเข้าไปเลยละกันเพราะพี่งานก็บอกว่าจะได้ภาพสวยๆได้ภาพกีฬามัน ภาพกีฬา ภาพกีฬามันใช่ครับนั่นแหละครับ แต่ว่าสถานที่ที่พี่ทีมงานจัดให้ก็เย็นดีครับอยู่ในห้อง โอ้สบายสุดละ อยู่ในห้องแอร์ครับ สบาย เย็นไหมเย็นไหม เย็น ใช่ไหมสบายมาก ครับ เราอะสบายมาก ใช่ ทั้งในร่มทั้งใน ไม่รู้ไม่ตรงที่ผมคุยกับเต้มันก็มีโดนแดดอยู่ ช่วง ก็โดนช่วง โอเคไม่รู้ช่วงแล้วพี่เก่งอะครับพี่เก่งเป็นไงบ้าง คือเก่งอะไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรแล้วครับ เพราะว่าตอนนั้นก็เราก็ไม่มีเรื่องที่ต้องเคลียร์ใจกันแล้วก็เลยพี่ทีมงานก็ถามว่าลองไปคุยไหมเก่งก็บอกว่าต้องมีอะไรคุยอีกพี่
ไม่มีจริงๆหรอพี่เขาก็แบบเขาชี้ไงเก่งก็เลยก็เดินเข้าไปก็แบบเลิกเลยได้ปะ แล้วเราอ่ะ นี่เอาจริง เขาก็คุยกันมาเยอะนะ เลือกเลยได้ปะ โอเค อะไรน้องปิงยิ้มอะไร ก็คือตอนที่คุณคุยแล้วผมก็เดินออกมาพอดี แล้วเขาก็เอาไปใช้ ใช่ในนั้นจะเห็นคุณแบบถือข้าวแล้วแบบเอ็กหน่อยก็มียางใหญ่ ก็คือผมจะแงแบบเดินเอาข้าวให้พี่เฟิร์สแบบว่า คือกะมันเดินผ่านได้มันเดินไม่ผ่านได้แต่พี่เต้บอกขอผ่านสักรอบอยากมีซีนเดินผ่านอะไรอย่าง ไม่แต่ว่าผมอยากคุยกับเฟิร์สเพราะว่าแบบเขาเครียดไงผมก็เลยต้องแอคแบบให้เขาหายเครียดหน่อยว่าแบบ ได้ข่าวว่าแบบ อะไรครับ ไปต่อเลยก็คือ เรื่องอะไรไหม คือเขาเครียดก็เลยไม่อยากให้เขาเครียดก็เลยแบบไปคุยก็มีคุยกับน้องเจมด้วยใช่ปะ ใช่ เจมน่าจะเครียดหนักสุดเลยเครียดไหมรู้สึก นิดหน่อย ไม่อยากให้เจมรู้สึกแย่ก็เลยไปคุยกับเจมใช่วันนั้นเห็นเจมไปคุยกับพี่เติ้ลด้วยนี่ใช่ปะ ใช่ครับ ได้คุยไหม ได้คุยครับคือคุย เป็นยังไง ก่อนแล้วก็มาคุยกับพี่ ใช่ แล้วเป็นไงบ้าง ก็ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าแบบมันผ่านไปเร็วมากเวลาผ่านไปเร็วมาก แล้วก็แป๊บๆมันก็แบบเลือกพาร์ทเนอร์แล้วแบบตัวผมเองก็แบบอยากทำภารกิจสุดท้ายแบบมีพาร์ทเนอร์บ้างเนี่ยครับใช่แล้วก็เลย รู้สึกว่าพี่เติ้ลเนี่ยแหละเป็นคนที่แบบเป็นคนโตๆแล้วก็แบบอัธยาศัยดีครับแบบ เป็นคนโต เป็นคน ตัวใหญ่ นี่ใส่โตนี่ใส่ตัวใหญ่ เล่นกล้ามมา ใช่ โอเคดูดีแล้วไม่ใช่คำนี้ มีคำอื่นด้วยเหรอ ไม่มี ลองไหมล่ะ ไม่ละ ลองไหมล่ะ ไม่ลอง ครับ แล้วก็เลือกพี่เติ้ลใช่ ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับ พี่เติ้ล แต่คือของตีกับพี่ก้องร้อนมาก ตีเป็นคนเลือกที่เลยครับ เขาบอกว่าให้เราเลือกกันก่อนว่าจะคุยกับใครแล้วก็มีสถานที่ให้ไงแล้วเราก็เลยได้ดาดฟ้า แล้วก็ไม่น่าเลือกบนดาดฟ้า ใช่ไม่น่าเลือกเลยทันไปคุยกับตีอันนี้ แต่มันแสบตาจริงเพราะว่าพื้นเป็นสีขาวเลยแบบเข้าหน้าเข้า แต่ผิวสวย ผิวสวย ยอมไหม ฮะ ยอมไหมเพราะว่าแบบได้ภาพสวย ยอม แต่ว่าตอนแรกก็ปรึกษาพี่ก้องเพราะว่าตีก็แบบไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรด้วย เพราะว่าแบบก็ไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องพาร์ทเนอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบไม่รู้ว่าจะเลือกหรือว่าเลือกตัวเองอะไรเงี้ยพี่ก้องก็น่าจะแบบมีคำปรึกษาดีๆให้ อยู่แล้ว แล้วดีไหมครับสรุป ฮะก็ดี ก็ดี แปลกนะดี สรุปดี ครับสรุปดีพี่ก้องให้คำปรึกษาดีอะไรแบบนี้ ตัวผมก็ตอนนั้นก็เห็นน้องตีชวนพี่ก้องไปคุยกันดาดฟ้าใช่ไหม ใช่ ผมแบบเอาจริงแบบด้วยความอยากเห็นก็อยากแบบแอบดูหน่อยอย่างเงี้ยแล้วแบบอยู่ดีๆพี่ทีมงานอ่ะเขาก็เรียกผมไปบอกว่าแบบเฮ้ยมาทำแบบซีนนี้หน่อยอย่างงี้แบบทำให้ดูแบบ อย่างงี้ครับก็แบบเอาจริงแบบกลับไปดูมันก็ตลกดีอะตลกเลยแบบเฮ้ยเราแบบหน้าก็เบี่ยงสิหน้าก็แบบเบี่ยงเลย acting นิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ไม่แอคหน้าพี่เบี่ยงอยู่แล้วตอนนั้นพี่อยากชวนตีไปคุยใช่ไหมเพราะแบบพี่ก็อยากคุยกับตีแล้วก็ไม่พอไปถึงตรงนั้นอ่ะคือแดดมันแยงตามากแล้วแบบหน้าพี่อาจจะแบบดูเบี่ยง จริงๆไม่ได้เหวี่ยง อากาศมันร้อน แต่จริงเป็นเพราะอะไรครับพี่เก่ง แอ็ก ไม่ถูกต้อง ไม่ทุกคนเขาแบบอันนี้อยู่แล้วไงเป็นคาแรคเตอร์เขา คาแรคเตอร์ที่ เวียงเหรอ ไม่ เวียง คาแรคเตอร์แบบ เชิดเหรอ แอคโอเค แต่ว่าตัวจริงเป็นไงตัวจริงเป็นไง ไม่ตัวจริงไม่แอคตัวจริงแบบน่ารัก ใช่แต่ว่าเราก็ได้คุยแบบคุยสาธุสุขดิบทั้งในเรื่องและนอกเรื่องอะไรเงี้ยเราสนิทกันอยู่แล้วมันแต่ตีก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเลือกคู่ขนาดนั้นด้วยใช่ ก็เราก็ยังสนิทกันเหมือนเดิม ใช่มันก็สนิทกันเหมือนเดิม ก็ชิวๆอยู่แล้วน้องชิวเปล่า ชิล จริงปะ ชิล ครับก็เอาจริงก็มีแอบกังวลบ้างว่าแบบเฮ้ยเราจะเจอริบบิ้นไหมเพราะว่าเฮ้ยเราจะเจอแบบเพื่อนเราไหมอย่างนี้เพราะว่าไอตัวสายมันนะไอสายสีแดงๆอะมันยาวมากแล้วแบบกว่าจะไปถึงอย่างเงี้ยแบบมันก็ต้องหาแล้วมองดูสรุปก็เจอน้องก็ดีใจ เจอตรงไหนนะตรงที่ ของกล้องออกมาจากหลังต้นไม้อ่ะ ของพี่ไปนู่นเลยของพี่ไปอีกบ้านเลย แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตอนที่ออกมาพวกเราออกมาเนี่ยคือแบบ
ตอนแรกเราอยู่คนละห้องกันแล้วพี่ทีมงานก็แบบพาพวกเราไปแต่ละจุดประจำที่แล้วคือสายมันแบบพันมั่วหมดเลยก็แบบดูไม่ออกว่าเส้นไหนจะไปอยู่ตรงไหนบ้างถ้าอยู่ตรงไหนแล้วตอนกล้องเดินเจอพีเติ้ลด้วย คือเดินสวนกัน แบบแอบเห็นพีเติ้ลแบบกำลังสาวอยู่เหมือนกัน แล้วเห็นปลายทางของพี่เห็นไหม ไม่เห็น ไม่เห็นเหมือนกันใช่ไหม ใช่ตอนแรกกล้องก็แอบคิดว่าหรือว่าจะเป็นพีเติ้ลทำไม่ได้หรอกแล้วก็สาวไปเรื่อยๆก็แบบพอแบบผ่านต้นไม้ไปก็เจอพี่โทก็เลยไม่ได้สาวต่อก็เลยหยุดเลย แกก็ล็อกมงกันเกิน2 คนเนี้ยแล้วโทมัสรู้สึกยังไงตอนที่เห็นน้อง น้องอยู่นิ่งๆแล้วคือตอนนั้นก็คือเดินไปหาน้องแล้วคือมึงไม่เดินเลยเหรอใช่ไหม อันนี้ความในใจ อ๋อไม่เดินไกลเหรอต้องเดินไกล ต้องเดินไกลนิดนึง แล้วคุ้มไหมครับเดินไกลขนาดนี้ คุ้มครับคุ้มก็แบบดีใจได้เจอน้องครับ ไปใครคนไหนต่อ พูดมันไหม อยากรู้ พูดนี่ไหม อยากรู้คนน้ำปิง คนน้ำปิงก็ตอนที่ดึงริบบิ้นไปก็คือเจอพี่เก่งหมายถึงว่าเห็นแล้วแหละเห็นพี่เก่ง แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะแบบไปอยู่ตรงจุดไหนดีก็เลยเดินไปเรื่อยๆแล้วแบบบังเอิญว่ามันมีสะพานตรงนั้นที่แบบว่ามีความทรงจำอยู่ตรงนั้นแล้วก็บังเอิญว่าพี่ตากล้องมีพี่ตากล้องที่ไปอยู่ตรงจุดที่มันจะมีแบบเกาะกลางน้ำอะไรเงี้ยครับ ก็เลยโดดลงน้ำไปเลยเหรอ ใช่โดดไปหาพี่ตากล้องโธ่ไม่ใช่ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเป็นตรงนี้แหละก็คือความโชคดีของเราด้วยที่แบบมีพี่ตากล้องอยู่ตรงนั้นพอดีต้องขอบคุณมากๆก็เลยแบบได้ภาพออกมาสวยมากถ้าได้เห็นในรายการคือแบบภาพสวยมากจริงๆแบบมีจนมีพี่แคปไปแบบทำแบบแฟนอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นซีนเป็นฉากที่มาเจอกันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโลเคชั่นที่สวยงามมากๆครับแล้วพี่เก่งรู้สึกไงครับ พี่เก่งสาวถูกเส้นใช่ไหม ถูกเส้นนะไม่เห็นมาแต่ไกลๆแล้วแต่เราก็เก็บความรู้สึกไว้ สักวันก็คงได้บอก ก็คงต้องบอกแหละ ไม่มีใครต่อเลย คิดว่าจะมีคนร้องเพลงมา ยืนมันเมื่อยไงก็เลยแบบน้องแบบนั่งดีไหมก็จะได้แบบมุมภาพสวยๆด้วยอะไรแบบนี้พอกำลังจะนั่งลงไปปุ๊บแว่นพุ่งออกไปเลย เรียบร้อยไปในน้ำแบบรองเท้าตกน้ำเลยจิอุ้ยน้ำแบบที่แรกคิดว่าจะโดดไปแต่แบบมันมีคอสตูมไงพี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ถอดก่อน ก็โดดไป ได้หรือเปล่า ใช่พี่ทีมงานก็บอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะลงไปงมให้ก็ขอบคุณพี่ด้วยสุดยอดมาก ก็กลายเป็นเรื่องจำเลยเป็นตำนาน อยากรู้ของคนอื่นบ้าง ไปดิของน้องเจมไหมของน้องเจม น้องเจมยังไง ครับของผมก็ตอนที่ทีมงานก็แบบให้ไปรอที่จุดตอนจะสาวริบบิ้นนะครับใช่ก็ สาวยังไงครับ สาวสเตอร์ มีมุกได้นะไม่ใช่แล้วก็แบบ เพื่ออยากได้ต่อ จุ๊ เมื่อกี้เห็นสะโพกเด้งขึ้นมา ใส่ตัวเลยเหรอเมื่อกี้ ต่อ ครับก็มันไม่เห็นปลายทางเพราะว่าปลายทางมันอยู่ข้างบนดาดฟ้าใช่แล้วก็แบบเราก็เดินตามริบบิ้นไปตามที่พี่เขาบอกครับแล้วก็พอไปถึงด้านบนก็แบบเห็นเจอน้องหมีแล้วก็เห็นเขาเรียกว่าอะไรกระดาษจดหมายใช่ผมก็เลยแบบเข้าไปอ่านครับพออ่านปุ๊บก็เข้าใจครับ พี่ลายมือเป็นไงครับ ครับพี่ ลายมือพี่ ครับสมกับเป็นวิศวะครับผม แปลว่าอะไร แรงเกิน แปลว่าดีวิศวะส่วนใหญ่ แสดงว่า วิศวะส่วนใหญ่ลายมือสวย เพราะว่าเราต้องเรียนลายดออิ่ง ใช่ เราเรียนดออิ่งใช่ไหม ใช่เลย ผมก็เรียนช่างไงแล้วก็แบบก็เข้าใจ เข้าใจ กัน ภาษาเดียวกันไง ภาษาเดียวกัน เข้าใจกันนี่อย่าบอกว่าแบบเขียนสูตรแคลเป็น เขียนภาษาโค้ดลงไป จริงเหรอ ใช่ครับเขียนเป็นอะไรนะไพทอน ใช่ไพทอน มาโชว์ซะแล้ววิศวะเลย เก่งแล้ว มาโชว์เหนือแล้วอ่ะ ไม่แต่ติดสงสัยตรงที่แบบว่าแบบตุ๊กตาหมีได้ปะ อ๋อได้ครับ ตั้งชื่อหรือยัง นั่งชื่อมีชื่อไหม เท็ดดี้ นี่ เพราะดูมิสเตอร์บีนเยอะ พอถึงตาพี่ก็ใช่ก็ปลายทางมันก็อยู่ไหนไม่รู้ใช่ไหมเหมือนที่ทุกคนสาวเหมือนกันพูดแล้วมันแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้ปากพี่เก่งเตรียมขยับแล้วนะเมื่อกี้ ไปใช่อ่ะพอใกล้ถึงปุ๊บเราก็เห็นแล้วว่าเป็นตุ๊กตาหมีแต่เราก็ไม่รู้ว่าหรือว่า
คนที่เราเลือกเนี่ยเขาจะให้ตุ๊กตาหมีเราด้วย แล้วก็เขาก็รอเราอยู่ด้วยอะไรเงี้ยใช่แต่พอเราไปเห็นซองไม่ใช่ซองเป็นกระดาษจดหมายใช่ไหมเราก็รู้แล้วว่าเป็นจดหมายที่เขาเขียนให้เรา เพราะว่าพี่ก็เขียนให้เจมส์ด้วยใช่ไหมล่ะใช่ครับก็รู้แล้วว่าเฟิร์นไม่ได้ด้วยไม่ได้เฟิร์นไม่ได้เลือกพี่ ก๋วยเตี๋ยว ลวกก๋วยเตี๋ยวได้นี่อยู่เลยเหรอเดี๋ยวไปกินเลยใช่ว่าเฟิร์นไม่ได้เลือกพี่อย่างเงี้ยก็อ่านก็เอาตรงไม่รู้เรื่องลายมือวิศวะลายมือวิศวะไม่ลืมไปลายมือสวยมากลายมือสวยมากใช่ก็ได้น้องตุ๊กตามาตัวหนึ่ง ใช่ผมก็เห็นพี่เติ้ลถือตุ๊กตา พี่ก็เห็นเป้ถือตุ๊กตา แล้วก็ถือกันเลย แล้วผมก็อ่านจดหมายนานเหมือนกันเพราะว่าแกะลายมืออยู่ มันจะ แล้วอ่านออกหมดไหม ไม่ออก เป็นโค้ดมันเป็นโค้ด ใช่ ได้แล้วของเป้เป็นไงของเป้เป็นไง ก็แกะอยู่นานอยู่อะ แกะอยู่นานเลยเหรอ แกะซองเหรอ ใช่ แกะลิ้น แกะซองแกะแล้วไม่ใช่ละพูดไปเรื่อยละก็แหละแต่เราไม่รู้ไงว่าพี่เฟิร์นอยู่ไหนตอนที่เราสอนงานใช่ปะแม่ตอนพี่เฟิร์นทำอะไรอยู่ นะตอนนั้น ตอนที่ผมสวนกับพี่เติ้ลน่ะ ไม่ พี่เฟิร์นทำอะไรอยู่ ก็ตอนแรกก็สัม ก็ ภาษณ์ เห็นพี่เฟิร์นไง ไม่ เราอุ้มตุ๊กตาอยู่2 คนร้อนไหม ร้อนจริง อุ้มตุ๊ก พี่ ตา เฟิร์นอยู่ไหนอะ ไม่ไปสัมภาษณ์อยู่ที่บ้านอีกหลังนึงแล้วสัมภาษณ์เสร็จก็ตอนนั้นน่าจะหลับแล้ว โอ้โห น่าจะได้ที่ แล้วผมเดินผ่านน้ำผ่านเขาเรียกว่าเกาะกลางน้ำโอ้โหเสี่ยงอยู่นะ ร้อนคือแดดร้อน เสี่ยงได้เล่นน้ำด้วย ทำไมไม่ลงไปเล่นเลยก็เห็นบ่นร้อน ไม่เล่นดีกว่า คือไม่ได้เตรียมชุดไว้นะ ไม่ได้เตรียมชุดไม่มันต้องถอดคอสตูมแบบพี่เก่งไง ก็แต่ผมก็ตื่นมาใช่ไหมตื่นมาปุ๊บเขาก็เรียกกลับ ตอนแรกก็คิดว่ามันจบแค่ EP 5 แล้วนะคือไม่รู้ว่าจะมี EP 6 แต่มันงอกเพิ่มมาอีก แต่มันงอกมาอีกอ่ะก็เลยได้แล้วก็แบบคนที่ไม่แบบไม่ได้มีพาร์ทเนอร์ก็จะเป็นโชว์แบบสเตจใช่ไหมแบบ ใช่ โชว์เดียว คือมันเปลี่ยนรูปแบบรายการไปเลยอ่ะ ใช่เพราะว่าตอนแรก สเตจโชว์ คิดว่าไม่คิดว่าจะต้องไม่คิดว่าจะต้องมาเนี่ยแบบอยู่ดีก็มากลายเป็นสเตจเลยเพราะตอนแรกเราแบบภารกิจแบบแค่ภารกิจแบบถ่ายรูปหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาอันนี้ก็คือแบบโอ้ได้ขึ้นเวทีจริง survival เลย จริง survival เลยรายการ survival เพราะเราไม่เคยทำด้วยการขึ้นเวทีการทำโชว์อย่างเงี้ยใช่เป็นโชว์แบบเต็มรูปแบบของเราเลย จริง แล้วของพวกเราก็เป็นมิวสิควลด้วย มิวสิควล ก็ไม่เคยทำมาก่อน ไม่เคยทำเลย ไม่เคยดูด้วย น้องมันดีมาก ไม่ดูด้วยเหรอ แต่ออกมาดีนะ ดี สองคู่เลยสองคู่เลย ดีมาก ออกมาดีมาก นั่งดูแล้วยังแบบหยิกขา ใช่ ทำไมอะครับ มดกัดยุงกัด ยุงกัดเกาไงเกา แล้วก็สำหรับก่อนที่เราจะไปทำ โชว์เดี่ยว เดี่ยวกัน ใช่ เรามีโชว์อันหนึงก่อนที่ทุกคนได้ดูมาแล้วก็คือ ส่วนรวมความ ส่วนรวมความน่ารักอยากรู้ว่าตอนที่ทุกคนได้ยินเพลงนี้ครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ย ดีใจมาก แบบที่เราได้ มีเพลงร่วมกันทั้ง9คนใช่ไหม ใช่ เราได้เพลงร่วมกันแล้ว เพราะไม่คิดว่าเขาจะทำเพลงให้เราเนาะ ใช่ไหม ได้ทั้งร้องแล้วก็ได้ทั้งเต้นด้วยแบบ จริง จริง ซึ่งเป็นเพลงที่หลังจากฟังตอนที่เราไปอัดเพลงมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่น่ารักมาก จริง จริง ฟังครั้งแรกคือร้องได้เลย ได้เลยเหรอ ได้เลย ร้องเพลงติดหู เฮ้ยแต่ อย่างนี้คือเพลงมันเข้ามาติดตรง อัน นี้ นี้ เล อะไร ยแนบเลยปะ ติดหูเหรอ ติดหู หูฟังกันแน่หูอะ เฟิร์นคือไม่สนใจเลย อะไรติดได้ไหนเลย มีปะ ติดติดแก้ม ใช่แล้วเนี้ยอันนี้ ติดใจ ติดเราจะพูดว่าติดเสื้อ ครับ ก็แต่ว่ามันเป็นเพลงที่ขนาดที่ผมฟังเองแล้วเนี่ยผมยังไม่คิดเลยว่า โอ้โห เสียงพวกเรามันเท่ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างงี้ เพลงตีเท่มากตอนแรปคือดูฟังดูเป็นแบบ แต่รู้สึกว่าคนแรปนี่ ใช่ หล่อทุกคน ส่วใหญ่ เลย แรป เป็นด้วย จริงหน้าตาเราโอเคเนาะ จริงเห็นด้วย คนแรปอ่ะ พี่เองได้รับด้วยเหรอ ไม่ได้เลยอยากหล่อด้วย ไม่ทุกคน ทุกคนหล่อ ก็ลองมอง แต่แค่คนแรปหล่อ หล่อกว่า เฮ้ยไม่ได้พูดนะ ไม่ได้พูดนะ ไม่พูดนะ อ๋อพูดเอง ครับแล้วก็มีท่าเต้น มีท่าเต้นเมนแดนเป็นไงครับ ต้อง ท่าเต้น ไม่ต้องถามเมนแดน เอาเมนแดน เป็นไงต้องผมเหรอฮะ ใช่ตอนเห็นท่าเต้นครั้งแรกรู้สึก ตัวตึงเจน3นะฮะ เอาจริงๆนะ ผมยังจำไม่ได้เลย เต้นได้วันเดียว คนเดียว วันเดียว อยากเห็น วันเดียว เอา เต้นได้ เอาสักหน่อยไหม แบบ
อะไรอันนี้ ปรึกษากันก่อน มอไซค์เหรอ ไม่ท่าเต้นไงท่าเต้น รุม ไง รุม มีท่านี้ด้วยเหรอมีท่านี้ด้วยเหรอ ใช่ป่ะมีท่านี้ป่ะ ไม่น่าใช่เลยเป็นอย่างนี้ อ๋ออย่างนี้เหรอ เอาไม่ใช่อย่างนี้เหรอ ไม่ใช่อย่าง ไม่ เงี้ย ใช่อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ เดี๋ยวมาลองเต้นกันสักหน่อยไหม ไม่หน่อยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองแล้วก็แบบเต้นกันสักรอบไหม ได้เลยได้เลยมา มาระลึกถึงแบบความหลังซะหน่อย โอ้โห เอาโอเค1 2 3เธอน่ารักเกินไปมั้งน่ารักเกินปุยมุยกระใจฉันแบบกระจุยกระจายเมื่อได้ใกล้เธอน่ารักแบบผิดสังเกตน่ารักเกินเหตุน่ารักเกินเบอร์ไม่รู้จะหาคำไหนมาให้เธอน่ารักจนฉันจะบ้าตายทุกคน โอเคแล้วก็หลังจากที่เรามีโชว์เพลงนี้เสร็จก็เราเป็นรันด้วยโชว์เดี่ยวต่อใช่ไหม ใช่ อยากรู้จริงๆว่าตอนแบบ แรกนะ อุปสรรคตอนซ้อมมีไหมทุกคนตอนที่แบบทุกคนซ้อมอ่ะ มาไล่ทีละคนเลยป่ะ ไปเริ่มที่โชว์แรกเลย ไล่ที ว่า ละคน น่าจะเป็นเรื่องเวลามากกว่า เวลาน้อยถ้าเต้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าติดเลือกเต้นไง แต่ว่าเราก็ต้องซ้อมเยอะๆฮะใช่เพราะว่าจะได้ทันวันจริงมันก็มากครับ แต่ของตีแบบดีมากนะ ดีมาก เอาดี ที่เต้นตามด้วย สดใสมาก ที่เต้นตาม ไหนโชว์ ตามตี โชว์ ที่เต้นไม่ได้ไงไม่ได้ ได้ พยายามแล้วพยายามแล้วมันเท่เกินเท่เกินดี ถือว่าเป็นโชว์ของน้องเล็กเซตสแตนดาร์ดไว้อย่างดีแบบน่ารักสดใสแบบสมวัยเหมาะกับน้องมาก ใช่ไหมครับทุกคน จริง ครับ อะไรอะ จริง เขินเหรออ๋อ ครับโชว์ต่อไปเลยครับ ใครอ่ะ อ๋อตัวต่อไปเป็นโชว์ใครครับ พี่เต้นพี่เต้หรือว่าเกม เจมส์ เจมส์ อ้าว เต็มหมด เต็มเต็มเหรอ ผมโชว์อะไรวะติดเธอติดเธอ อ๋อติดเธอ อ๋อเกมเป็นมาริโอไง ใช่ใช่ จริง กดดันไหมต้องมีโชว์เดี่ยวของตัวเองโชว์แรกเลย กดดันครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน ใช่ก็แบบเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบเต้นไม่ได้อะไรเลยครับใช่พอแบบมันต้องมีโชว์เราก็ต้องฝึกใช่ผมก็พยายามสุดๆแล้วครับ โอ้ทำออกมาได้ดีให้ดีมากใช่ครับดีมาก ต่อไปก็โชว์พี่โชว์พี่ก่อน โชว์พี่ก่อน ก็ถอดเลยไง ใช่ถอดเลยก็จบโทรศัพท์ก็คือ บอกเลยว่า ต้องแอคหล่อหรือว่าที่แบบในใจตื่นเต้นไง แต่ว่า ต้องเก๊กหน้า ต้องใช่ต้องแอคหล่อต้องดึงไว้ แต่จริงคือแบบตื่นเต้นสุดๆนึกว่าแอร์เย็นแล้วไม่กล้าถอดแต่ก็หนาวอยู่ดีก็หนาวอยู่นะจริงๆแต่พอพี่เต้ถอดปุ๊บก็คือแบบพอแบบหมายถึงว่าร้อนเลย ร้อนเลยจริง พี่ร้อนมานานแล้วเนาะ ใช่แบบ ฮอตมาก ฮอตถึก ฮอต ฮอตถึก เพราะถือที่วิ่งอยู่ในบ้านนะ ครับไปโชว์ต่อไป ไม่แต่ เอาไม่ ดีนะหุ่นดีนะ หุ่นดีจริง เดี๋ยวผมกำลังปั้นเด็กคนนึงเขาอยากเป็นแบบผมอะ อย่าบอกนะพี่น้ำปิงอ่ะ ผมอยาก จริงเหรอพี่จริงจริงเหรอ ไม่เอาดีกว่า ปิงจะเล่นกล้ามเหร แต่ อ แต่ไม่ได้อยากเข้าเนี่ย ได้ ให้พี่เก่งสอนแล้วว่าพี่เก่งก็เก่งนะเนี่ย ไหนๆก็ ไม่มีละ ถอดโชว์สักหน่อยได้ไหม ต่อครับ ต่อ โชว์ต่อไป ไปพีเตอร์ อ๋อโชว์ พี่เติ้ล โอ้เป็นโชว์ก็ที่เลือกโชว์ร้องเพลงเหมือนเดิมแล้วก็แมชอัพเป็นเพลง2เพลงเป็นเพลงของนุนิวด้วย ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเพลงนุนิวแบบยากมากวันนี้คืออะไรครับร้อง จริงก็ตั้งใจฟังไง อุ้ยผมอินมากๆ ผมอยากว่าผมถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วย อยู่ไหน เผื่อวันไหนพี่ดังผมจะได้แบบไปอวดเขาได้ ผมรู้จักกับพีเตอร์นะครับ โอ้โห เต้นดวนดีอะครับ ใช่แต่ว่าเพลงนุนิวร้องยากมากครับ แล้วก็จริง ๆ อุปสรรคก็คือเนี่ยแหละด้วยเพลงที่มันค่อนข้างเสียงสูง แล้วก็เสียงหลบเยอะแล้วเราเป็นคนแบบร้องเสียงหลบไม่แข็งแรงด้วยเงี้ยก็ต้องฝึกเยอะแล้วด้วยเวลาที่จำกัดอย่างน้องติติบอกนะครับก็มันเลยเป็นข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง แต่ก็ทำออกมาได้เต็มที่เท่าที่แบบที่ทุกคนเห็นนะครับก็คืออันนั้นก็คือทำเต็มที่แล้วออกมาได้ดีไม่ดีก็แบบก็ภูมิใจดีเหรอดีมากเลิศ ทำแต่ว่าแต่งแบบเองด้วย แต่งแบบอ๋อใช่แต่งแบบเองด้วยใช่ครับ แต่พอมากนะ ขอบคุณครับ อุ้ยอะไรเนี่ย อะไร เนี่ย ได้ แล้วก็แต่งให้ผมด้วย ได้ครับ แปลก
ไม่ก็เก่งไง หมายถึงว่าในเพลงแต่งให้หรือว่าแต่งให้ ไม่ใช่หมายถึงเราแต่งเพลงตัวเองแล้วก็แต่งทั้งเพลงพี่ด้วยไง แต่ตอนที่แบบซ้อมอ่ะได้ยินแบบทีมงานเขาบอกมาว่าพี่เติ้ลเป็นคนแรกที่ส่ง PDF มาแบบจะบรีฟแบบของตัวเองเป็นโชว์ยังไงแบบรายละเอียดคือแบบแน่นมากเขาเตรียมตัวดี ไม่ก็พี่ออฟก็อยากให้เราทำโชว์ของเราออกมาด้วยตัวเองแล้วเราก็เลยอยากทำโชว์ยังไงก็ได้ให้แสดงถึงความเป็นตัวเรามากที่สุดก็เลยพยายามทำยังไงก็ได้เป็นตัวเองใส่เรฟเฟรนซ์ว่าอยากได้ท่อนนี้แบบนี้อยากได้ดนตรีแบบไหนอะไรเงี้ยก็เลยออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นใช่ครับเลิศ อันนี้จริง ก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับแต่ว่ามีคนที่แบบโชว์ร้องเหมือนกันแต่มันไม่ใช่แค่ร้องอะสิมันเป็นยังไงแต่ละ แบบร้องพร้อม มันเป็นรูมันเป็นรู มันเป็นรูไม่มันก็เต้นนิดหน่อย ไหน ไม่ได้เต้นเยอะครับ ไหน แต่ก็ร้องนะร้องเพลงด้วยเต้นด้วย ก็เพลงเร็วอ่ะมันก็ต้องเต้นไงใช่ไม่ได้ยืนร้องเฉยๆก็แบบ ธรรมดาไปใช่ไหม ครับ จริงอ่ะ เอาแล้วอุปกรณ์แรก อุปการคืออะไร อันนี้ลง ใจนี่แหละ อ๋อเลยแหละ ประกาศคืออะไรอุปการพี่เฟิร์สอุปกรณ์เร็วอุปกรณ์การซ้อมนะครับผมก็คือ การที่ผมต้องร้องไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วยแล้วก็ต้องพยายามหายใจให้ทันเพราะปกติผมจะยืนร้องเฉยๆก็ทุกคนยังค้างอยู่กับอุปกรณ์นะครับผมก็จะพูดของผมไปนะครับผมโอเคเอาเมื่อกี้ไหน ไม่ก็คือหายใจ ต้องฝึกเรื่องหายใจครับผมเพราะว่าปกติผมยืนร้องเฉยๆมันก็หายใจแบบก็ปกติทันแต่พอต้องเต้นด้วยมันก็จะหอบๆหน่อยครับผมแล้วก็ต้องฝึกให้เสียงมันเรียกว่าอะไร นิ่ง มันนิ่งใช่ครับ อุ้ยแต่แบบโค้ชเก่งมากเลยนะแบบ จริง ทำโชว์แบบเต้นร้องแบบทำให้มูทุกอย่างมันแบบมันสดใสขึ้นนะครับ ถือว่าพี่ชนะอุปกรณ์มาได้ดีเลย แล้วก็ต้องนี่นะขอบคุณพี่เติ้ลด้วยที่แต่งแล้วแบบว่าเต็มให้เพลงนี้มันแบบว่าสมบูรณ์ครับนี่ครับ นี่แต่พี่ก็ตั้งใจแต่งไงตั้งใจแต่ง แต่พี่แต่งดีมาก โอ้โหแต่ก็ร้องดีไง แต่มันไม่ใช่เพราะว่าไม่ได้ชนะเพราะว่าแรปพี่ไงแต่ชนะเพราะ มันก็มีส่วนไง ก็ได้อะขอบคุณครับแต่ว่าเก่งจริงเก่งจริงไม่งั้นมันไม่หยุดเลย ไม่เก่งไม่หยุด ทำไมอ่ะ ค้างมาก ไม่ไหวแล้วไม่กลับมาแล้ว ไม่เก็บไปไหน ไม่เก่งร้องไห้ไม่ร้องไห้ ไม่ใช่เก่งจัง ก็ยังค้างกับอุปกรณ์อยู่ ถึงว่ารู้สึกไงอยู่ครับตอนนี้ พี่รู้สึก พี่เก่งซึ้งมากเลยเมื่อกี้ ซึ่งว่าพี่เก่งดีใจมากที่น้องๆทั้ง5คนมีโชว์เดี่ยวกันน้องๆพี่ใหญ่ เราโชว์คู่ไงเราภูมิใจในน้องๆ ใช่ไม่อยากฟังโชว์คู่แล้ว ได้พาร์ทโชว์เดี่ยวโชว์คู่เป็นยังไง ไหนอยากฟังว่าเขาพี่เก่งก่อนเลยไหมอยากฟัง ถูกมาต่อแล้วเอายังไม่ลงไปก่อนยังอยู่กับอุปกรณ์อยู่โอเคกูไปโดน ธวัฒน์กล้องว่าไง ก็พอได้รับโจทย์มาเราก็แบบต้องคิดว่าแบบเราจะเอาเป็นโลเคชั่นที่ไหนแล้วก็ซิทูเอชั่นเป็นยังไงแล้วก็ต้องเลือกเพลงด้วย ใช่ ก็ตอนแรกพี่โทมัสบอกว่าอยากเล่นเป็นแบบนักเรียนอินเตอร์ แบบฟิลในอินเตอร์เอาจริงแบบอินเตอร์แบบต่างประเทศไปเลย ใช่แต่ก็เลยได้ห้องล็อกเกอร์มา ใช่ก็เลยได้เข้าล็อกเกอร์มาแบบได้ยิมได้แบบอะไรที่เป็นเกี่ยวกับโรงเรียนใช่แล้วแบบในเรื่องของเพลงใช่ไหมเราก็อยากแบบสื่อว่าแบบมีความเฟรชมีความแบบยังไงดีวะฟีลแบบเข้ากับคาแรคเตอร์ตัวเราอย่างเช่นว่าแบบของพี่ใช่ไหมพี่ก็จะเป็นแบบดาวเขานะ เด็กนักเรียน แบบ สุดหล่อเชีย ดาวมัธยม ดาวมัธยม แบบน้องกล้องก็จะเป็นแบบเด็กเนิร์ดหน่อยใช่ไหม มาก เอา ใช่ก็ได้ แล้วอุปสรรคของพวกเรามีอย่างหนึงที่ต้องคิดไว้เลยว่าอุปสรรคเนี่ยมันคืออุปสรรคที่สำคัญมาก คืออะไรครับ ซ้อมเช้าทุกวันเลยได้คิวแบบได้คิว9 โมง อุ้ยแล้วอุปสรรคอีกอันนึงคือที่เราเปลี่ยนชุด อ๋อใช่ แบบเราต้องลงจากเวทีไปใช่ไหมแล้วก็แบบเราก็ต้องเปลี่ยนชุดเป็นใส่ชุดสู้อย่างนี้แล้วแบบกว่าจะดึ๊บได้โอ้โหแบบแต่ว่าตอนที่โชว์ขึ้นมาแล้วอะมันทันเว้ย ท่านคือถ้าใครดูดีๆครับตอนในคลิปเลยกล้องอ่ะพอแยกกับพี่โทปุ๊บกล้องถอดกระดุมเลยแกะตั้งแต่บนเวทีแล้ว เดี๋ยวไม่ทัน จริงเหรอ ที่ตอนซ้อมไม่ทันก็เลย เดี๋ยวไป ทันหลังปุ๊บปลดกระดุมเลยปลดเดินเปลี่ยนชุดเลย เร่งรีบมากแต่ว่าเอาจริงแบบโชว์ออกมา
น่ารักดี ใช่ ดีมากเข้า ดีมาก เข้ากับ ไม่ขอบคุณครับ เข้ากับภาพที่แบบเราคิดไว้ เพราะว่าอาจจะดีกว่าที่เราคิดไว้ด้วยภาพ เออ มัน จริ อง อกมา จริง ดี ๆรู้ว่าผมชอบตอนไหนรู้ป่ะตอนที่แบบมีมงกุฎอะ เอามงกุฎใส่มงกุฎ อ๋อ ใช่ไหม เหรอ ก็เขาล็อกมงกันมาแล้วไง อ๋อ ก็มอบให้เห็นกันเลยจัด ไม่ว่าไม่เห็นเลยเหรอ ก็เป็นแบบ เห็นเลย ก็ต้องเรื่องนะครับมีอีกหนึ่งอุปสรรคหนึ่งครับก็คือแว่นนะครับแว่นน้องกล้องนะครับคือแบบมันจะมีคิวให้แบบพี่ถอดแว่นไงแล้วแบบพี่อะชอบลืมแล้วคือน้องกล้องแบบอย่างงี้ใส่อ๋ออย่างงี้แบบคือตอนซ้อมอะเกือบจะลืมแต่ตอนจริงอะไม่ลืมแล้วพี่จำได้ว่าแบบต้องถอดแว่นนั่นแหละ อ๋อแต่มันเริ่มมาจากนี้ก่อนคือตอนซ้อมอ่ะ อืม คือจริงๆอะคิวอะกล้องต้องถอดแว่นแต่ว่ากล้องอะลืมถอดแล้วกล้องก็เลยเดินขึ้นมาแล้วพี่โชว์ก็ถอดให้ก็เลยกลายเป็นเอานั้น สิ่งนั้น เข้า เล ไป ยเอานั้นเข้าไปเลย เข้าไปด้วยเลยเป็นเพิ่มเข้าไปในโชว์เลย ก็ฟีลแบบเอาจริงอินพอไว้หน่อย ใช่ แต่แบบตามคิวตรงทุกอย่าง ครับ เก่งมาก มาคู่สุดท้าย เป็นไงบ้างครับ สิ ยังไงครับพี่เก่ง คู่นี้ยังไงครับ อ๋อโอเค พูดถึงผลงานคู่ของน้ำปิงกับพี่เก่งนะครับ ก็ ครับ มันก็มีความยากหลายอย่างเนาะแบบว่าอุปสรรคแรกเลยมันคือเรื่องของแบบเวลาด้วยนิดนึงคอนดิชันของเวลา เพราะว่าคือก็ต้องยอมรับตรงๆว่าแต่ละคนน่ะคือเวลาในการที่จะมาประชุมกันเนี่ยไม่ได้แบบมีเยอะมาก เราก็เลยแบบค่อนข้างแบบเตรียมงานกันพอสมควรนะครับซึ่งก็ ใช่ น้ำปิงก็ไปนั่งพิมพ์ด็อกมาแบบค่อนข้างเยอะทั้งเพลงทั้งอะไรเงี้ยคือตั้งใจทำมากอย่างเพลงที่เลือกพี่ๆตัดแว่นให้หน่อยอะไรเงี้ยก็คือไปนั่งดูมาเลยว่าโอเคเราจะเลือกท่อนไหนเพื่อที่เอามาสวิชเป็นภาษาเหนืออะไรเงี้ยคือน้ำปิงกับพี่เก่งค่อนข้างให้ความสำคัญกับเพลงมากๆเพราะรู้สึกว่าเสน่ห์ของมิวสิคอลอย่างหนึ่งคือ มันจะเป็นละครเพลงที่มันแบบ ต้องเล่าเรื่องราว ที่มันเล่าเรื่องราวจริงๆแบบไม่อยากแบบยัดเพลงเข้ามาให้มันแบบแค่มีแต่ว่าอยากให้มันแบบสื่อความหมายของตัวละครที่เราแบบคิดกันมาจริงๆ ก็เลยแบบตั้งใจทำส่วนนั้นมากก็ต้องขอบคุณครูพีมากนะครับแล้วก็แบบพี่ๆทุกคนที่มีส่วนร่วมอยู่ในเบื้องหลังของแบบเพลงแล้วก็ละครลง พี่โน้ต แบบพี่โน้ตแล้วก็แบบพี่ๆทีมงานที่เข้ามาช่วยแบบเรื่องของแบบเทคนิคใดๆซึ่งรู้สึกว่าแบบช่วยพวกเราได้เยอะมากเนาะในการที่แบบทำให้มันเป็นละครเพลงที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจมากอะคือแบบอยากเอาไปเปิดให้พี่ๆที่นิเทศจุฬาดูนะครับว่าเด็กนิจุคนนี้ก็พอทำได้อยู่นะครับเพราะว่าไม่แต่ตอนที่อยู่นิเทศจุฬาไม่ได้แสดงนะครับ พอทำได้ ให้ทายว่าทำอะไร ไม่ได้พอทำได้ เราเขียน มันดีนะ ไม่ เราโดดเรียน โอ้ย ทีมพร็อพหรือเปล่า ไม่ ถือไฟ เฮ้ยน้ำปิงทำไฟ ได้ข่าวมามีคนเล่าให้ฟัง ใครครับ จำไม่ได้แล้วว่าที่มันเป็น แรงข่าวคุณแปลกๆนะครับใช่แต่น้ำปิงทำไฟมาก่อน ก็แต่ว่าครั้งนี้ต้องลงมาทำแบบแสดงก็เป็นอะไรที่แบบใหม่ดีเหมือนกันครับ ใช่ แล้วพี่เก่งครับ แล้วอีกอุปสรรคหนึ่งของน้ำปิงก็คือด้วยความที่เมโลดี้ของสายเหนือมันจะมีเมโลดี้ที่แบบต่างกันอ่ะ ใช่ เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย อ๋อเพิ่งรู้เนี่ยเหรอโอเค ผมไม่ใช่คนเหนือไง อ๋อไม่ได้คนเหนือกะ คนกรุงเทพ เป็นกะโอเค อย่างภาษาเหนือมันก็จะมีแต่ละพื้นที่มันจะมีคำที่ออกเสียงต่างกันใช่อย่างของน้ำปิงจะเป็นคำว่าจัดใช่ไหม ใช่ แต่ไอภาคเหนือที่แบบเขาใช้กันทั่วไปจะเป็นคำว่าชัดแล้วมันซึ่งมันเหมาะกับเนื้อเพลงมากกว่าก็เลยใช้คำนั้นอะไรแล้วมันก็ค่อนข้างยากที่แบบ เราจะค่อยๆเปลี่ยนใช่ค่อยๆเปลี่ยนแล้วก็เมโลดี้คือมันต้องสูงขึ้นด้วยอะไรแบบนี้มันก็เลยยากใช่ คือบางอันถ้าเราไม่ตั้งใจดูดีๆมันจะฟังเป็นภาษาอีสาน ใช่ใช่ ซึ่งอาจจะผิดธีมที่เราวางไว้ก็เลยแบบต้องมานั่งดูตรงนี้ ใช่ ดีๆ มันค่อนข้างที่จะแบบกำกวมหน่อยก็เลยใช้คำว่าชัดแทนหรือบางคำเราก็เปลี่ยนเป็นคำที่แบบ stable แบบธรรมดาไปเลยแต่เน้นเป็นสำเนียงของภาคเหนือมากกว่าอะไรแบบนี้ ใช่แล้วก็อุปสรรควันงาน คือด้วยความตื่นเต้นของพวกเราอะเนาะ ใช่ ก็จะเกิดอุปสรรคของการแบบพูดตะกุกตะกักบ้าง หรือว่าอะไรเงี้ยแบบว่าทัมมิ่งบางอย่างของการพูดหรืออะไรเงี้ยครับแบบว่ามันไม่ตรงไปตามที่เราซ้อม แต่ว่าก็รู้สึกแบบแฮปปี้มากที่เราทั้งสองคนก็เหมือนแบบทำให้โชว์นี้มันแบบประคองไปเรื่อยๆถ้าใครที่ได้ดูก็จะเห็นว่ามันมีจังหวะที่แบบบางอันมันกระตุกอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังแบบใช้ไหวพริบดึงกลับมาได้ก็รู้สึกว่าแบบภูมิใจในตัวเองณจุดนี้เพราะรู้สึกว่าพอโชว์มันอยู่บนเวทีอะมันเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราแค่แบบ go with the flow อะไรเงี้ยแล้วมันก็ออกมาแบบเป็นงานที่สนุกดีครับที่ได้ทำอะไรแบบนี้เพราะว่าไม่คิดในชีวิตไม่คิดว่าจะได้ทำแล้วเพราะเรามาอยู่ตรงนี้แบบการจะได้เล่นมิวสิคอลมันก็แบบเป็นอะไรที่ไม่ใช่แบบว่า
เรื่องง่ายเหมือนกันเพราะว่าการทำมิวสิคอลมันก็ค่อนข้างเป็นโอกาสแบบพิเศษมากๆ เป็นสเกลใหญ่แหละใช่ ไม่เก่งเล่าเรื่องนั้นเร็ว เรื่องไหนครับ เรื่องวันก่อนวันงานพี่น้ำปิ้งกับพี่เก่งอ่ะกินข้าวกันแล้วทีเนี้ยก็กินเมนูเดียวกันกินข้าวกล่องที่เป็นเมนูเดียวกัน อ๋อใช่ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ปัญหาสุขภาพครับ ท้องเสีย ก็วันนั้นก็แบบวิ่งแบบวนเข้าห้องน้ำทั้งวันเลย มันเลยทำให้แบบรู้สึกว่า energy แบบดรอปแต่เราก็พยายามฮึบขึ้นมาแหละ เพราะว่าเราซ้อมเราทุกอย่างหมดแล้วก็ไม่อยากให้มันมาเสียวันงานใช่ ก็พยายามแบบทำออกมาให้มันเต็มที่ใช่ แล้วเต็มที่ไหมครับ ก็เต็มที่ฮะก็ไม่มีอะไรเสียใจ โชว์ออกมาสวยมากๆเลยแบบต้อง ดีครับ คนดูยังเขินนะจริง ดูแล้วแบบอินอะแบบว่า ใครแบบถ้าไม่เชื่อไปฟังเสียงกรี๊ดได้เลยครับ แบบเป็น เมื่อกี้ จริง ใครครับ จริงๆอะ เสียงโทมัส เสียงกรี๊ดโทมัส เสียงดังมากเฮ้ยผมอยากทราบความเห็นกัปตันของผมอะครับว่าหลังจากได้ดูโชว์เป็นไงบ้างครับ กูรู้สึกภูมิใจครับ ทำไมอะครับ เพราะว่าโอ้โหตอนแรกพวกคุณก็เห็นอีกทีหนึ่งอะ ใช่ ทุกคนเห็นใช่ไหมอีกทีหนึ่งคือแบบไม่น่ารอด แต่ว่าพออีกทีหกนี่คือโอเคเขาก็กลายเป็น เรือลำใหญ่ เรือ ใช่แล้ว รู้ไหมผมชอบตอนไหน ตอนไหน ตอนไหนครับ ไออาเซล เฮ้ยเก่ง เป็นเก๋ มันน่ารักดีเกาหลีเก๋ กีเรา ตีเลือกพี่ก้องครับ เพราะว่าให้พี่ก้องเพราะว่าเวลามีปัญหาอะไรหรือว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามพี่ก้องจะเป็นชื่อแรกที่ขึ้นมาบนหัว พี่ก้องจะวินใส่ถูก ไม่ มันเป็นการพูดคุยระหว่างพี่น้องเป็นแบบนี้เป็นปกติ ใช่ ใช่ น้ำบิงเลือกพี่เก่งครับ เพราะรู้สึกว่าเรามองภาพรวมแล้วกันรู้สึกว่าพี่เก่งเขาแบบมีความเป็นพี่ใหญ่หมายถึงว่าตลอดทั้งหลายๆ EP รู้สึกว่าเขาดูเป็นแบบร่มโพร่มไทรให้กับ หรือว่า น้ เขา อง เป็นได้ทุกอย่างหรือเปล่า แล้วจะเก่งขึ้นเหรอทำไมอ่ะ ๆประมาณนั้น ห ก็ รื เลย อ เลือก ว่า พี่ เขา เก่ง เป็นได้ทุกอย่างหรือเปล่า เป็นให้ ครับก็เก่งเลือกเต้ฮะ เพราะว่า พูดมาเลยน้อง เขาปั้นหุ่นช่วยผมมา อะไรอีกน้อง พูดได้นะพูดได้ เขาหล่อด้วย พูดได้อีกนะมีไหม ก็อีกอันนึงก็คือเขาแอคด้วยฮะ จบจริงผมก็เลือกพี่เก่งครับเพราะว่าเราก็เจอกันตลอดเจอกันทุกวันเพราะเล่นฟิตเนสแล้วก็มีหลายเรื่องที่เราได้ปรึกษากันเยอะอยู่ แบบอกไก่อย่างงี้คุยเรื่อง เรื่องการกินการเล่น การกิน การใช้ชีวิตใช่ไหม แม้แต่เรื่องซีเครตที่แบบเป็นความลับก็เราเล่าให้กันฟังตลอด บอกได้ไหมพอจะบอกได้ไหม ก็ เช่นพี่เก่งชอบมันอยู่ ไม่ใช่ เอ้าเราไปบอกเขาทำไม เจ้าซิกเก็ตหรอ ไม่ใช่ครับผมชอบลิเวอร์พูลอะสายเลือดลิเวอร์พูลเต็ม อ๋อ ๆ ตรงนั้นคุณไม่ได้พูดอย่างนี้ ของผมนะครับ ผมมาเลือกเฟิร์ส ทำไม ก็คุณนิสัยดี อะไร เขาบอกนิสัยดี นิสัยดีนิสัยดี พี่หลอกเขาบอกนิสัยดี อย่างเดียวเหรอ ก็หน้าตาดีด้วย อะไรกัดคางหรือเปล่า ยุงหรือเปล่า ไม่น่าใช่ไม่ใช่เหรอ ส่วนผมเลือกพี่เติ้ลครับ โอ้ยขอบคุณครับ เพราะว่าพี่เขานิสัยดีครับอ๋อแล้วก็พี่เติ้ลช่วยแต่งแรปให้ผมด้วย เหมือนใน EP 6เลยพูดอย่างนี้เด็ก เอามาเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่เติ้ลเลือก พี่เลือกอ๋อในรายการไม่มีนี่ ว่าพี่เลือกใครใช่ไหม เรื่อง มี นี่ไงก็ตอนนี้เรามา ตอนนี้ไง ตอนนี้ไงเราจะมาบอกกันตอนนี้ไง ใช่ เลือกใช่ไหม ใช่ พี่เลือกเฟิร์สครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็สนิทกับน้องๆทุกคนหมดเลย แต่ว่าเวลาที่แบบเวลาที่อยู่ด้วยใช้ชีวิตร่วมกันในเนี้ย เวลาที่ใช้ร่วมกันมากที่สุดก็จะเป็นเฟิร์สเพราะว่าอยู่ด้วยกันมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็หล่อครับหล่อ โอ้โหชู ชูขนาดนี้ก็ต้องพูดแล้วแหละ ช่วงหน้านี้ไม่พี่เฟิร์นไม่พูดเองเลย ใช่ หยอก ครับพี่เติ้ล ใช่ก็เลือกเฟิร์สครับใช่ ผมเลือกพี่เฟิร์สวันครับ โอ้ย เพราะว่าทำท่าก่อนรอเลย เพราะว่าเขา ไม่ต้องหลอก อ๋อไม่ต้องหล่อเลยใช่ปะเขาแอคครับใช่แล้วก็พี่เฟิร์สก็เป็นคนนิสัยดีแล้วก็แบบเวลาผมไม่ได้อะไรตรงไหนเขาก็แบบชอบให้คำปรึกษาผมด้วยแต่จริงๆผมอยากแบ่งครึ่งให้พี่เต้ด้วยนะ แบ่ง
ใช่แต่ว่ามันเลือกไปแล้วไงครับ ไม่เป็นไรใช่พี่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ จะเปลี่ยนไหม เปลี่ยน ที่แบบอยากแบ่งให้พี่เต้ก็เพราะว่าพี่เต้ก็แบบคอยช่วยผมเหมือนกันแบบว่า เวลาผมติดขัดอะไรตรงไหนเขาก็แบบ ผมก็ปรึกษาเขาครับเอาจริงทุกคนก็ช่วยเจมหมดนั่นแหละ กล้องเลือกพี่เต้ฮะ พูดมาเลยเนาะ โง่กันจำไม่ได้ อ่ะก็จริงๆเลือกพี่เต้เพราะว่านั่นแบบเห็นบางช่วงคือแบบ พูดมาเลย พี่ก็แบบเสียสละให้น้องๆนะแบบบางครั้งแบบสั่งของกินมาแล้วแบบเหมือนแบบมันเหลืออยู่อย่างหนึ่งเนี่ยแล้วแบบมีคนอยากกินพี่เต้ก็โอเคเอาไปเลยเราให้แล้วแบบ ดีมาก คอยช่วยแบบ กินปะมี กล้าม น้ำใจ โตไงช่วยยกของให้คนอื่น ดีมากดีมาก มีน้ำใจ อะไรพี่เต้บอกอะไรนะ ดีมากดีมาก พี่ครับนี่เปลี่ยนคนทันครับก็เลือกพี่เต้ครับ ผมก็ได้รางวัลจากเสียงโหวตของเพื่อนๆนะครับผมต้องขอบคุณทุกคนมากครับมีโหวตให้ผมแล้วผมก็ได้ไปภูเก็ตมาเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นไง ว้า ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วพี่เบิร์ดมาสนุกมาก คนนั้นใช่ไหมคนที่ไปด้วยกันใช่ไหม มีรูปหลุดแล้ว อ๋อไม่ใช่ผมเหรอ มีรูปหลุดแล้ว ผมได้ก็สนุกมากไง ช่วย ที่เราไป กินอาหารทะเลด้วยกันไงใช่ปะ ใช่ ใช่ โอ้เขินจนหูแดงแล้วเนี่ยเฟิร์สอ่ะหู ไม่ แดงจริ ก็ ง แอบ หูแดงจริง ถ้าหูแดงจริงไปละ ไม่เขาไม่ร้อนกันนะ ยุงกัดหู อยู่อีกแล้ว ใช่ครับแล้วก็จะมีบล็อกครับผม3 วัน 2 คืน เฮ้ย 3 วัน 2 คืนครับผมใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ต้องรอติดตามนะครับผมว่าผมไปกับใคร พูดอะไรก็ได้ เอาพูดเลยเหรอ แต่ผมรู้ ฮะ ผมรู้ พูดมา ผมเห็นข้างหลังผมก็รู้แล้ว คุณรู้จากไหนครับคุณแบล รู้จัก เอ้ย ผมเห็นในทิกตอก ไม่แต่ผมเห็นหมดเลยนะ จริงเหรอ เขาเห็นกันหมดแล้วนี่ ใช่เห็นตอนไหนอ่ะ ผมก็เห็นใน ก็ไปกับคุณ ทิกตอกอ่ะ ผมเห็นในทิกตอกที่พี่เฟิร์ส เห็นใน TikTok ที่พี่เฟิร์สเต้นแล้วแบบผมแบบแคปจอถือว่าผมซู เส้น ม ไหน ผมซูมเข้าไปในตาพี่เฟิร์ส มา ไม่มีเห็นข้างหลัง ใครถ่ายคลิปให้อะไรเงี้ย เนี่ยไม่สองคนนี้ก็สองคนเนี้ย นั่นเอาแล้ว บอกเลย จะได้จบเลิกเถียงกัน เอาอยากรู้อยากรู้ อยากรู้ด้วย อยากรู้ก็ไปกับพี่เติ้ลครับ เงียบเลย โอ้โหซูมเข้าตา เก็บอยู่ไง ไม่เงียบก็นานเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โห ใช่ขอบคุณครับสนุกมากที่ภูเก็ตสนุกมาก โอ้โหตอนนั้นดีใจมากๆครับ เพราะว่าเราคาดหวังมากๆที่จะได้รางวัลนี้ เพราะว่าเราก็อยากเป็นผู้หลักที่เล่นซีรีส์มากๆครับ ก็ดีใจพูดไม่ จริงครับก็แล้วมินก็คล้ายๆกันก็คือดีใจว่ามันก็เป็นรางวัลที่เราก็ต่างแบบมีความคาดหวังเนอะแล้วก็เราตั้งใจทำโชว์มากๆครับหมายถึงว่าถ้าเห็นบนเวทีเราก็จะทุกคนน่าจะสัมผัสได้ว่าสิ่งที่เราทำบนเวทีมันก็คือแบบ มันก็เหมือนดับเครื่องชนอะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายพอแบบประกาศมาได้ก็ดีใจทั้งคู่เลยแต่ว่านอกเหนือไปกว่านั้นก็คือปุ๊บจังหวะมันแบบว่า พอพิงพูดเสร็จเนี่ยพี่เขาก็บอกยังพูดไม่จบเลยที่จริงอ่ะคือเราไม่ได้มีคู่ชนะแค่คู่เดียวคือแบบมีคู่ชนะ2 คู่คือโทมัสกล้องด้วยตอนนั้นก็คือแบบดีใจมากๆเพราะว่าเราเองอ่ะเราก็อยากให้ทั้งแบบเพื่อนเราน้องเราแบบชนะด้วยเหมือนกันเนอะเก่งก็เลย ใช่ ดีใจมากๆครับที่มันเป็นรางวัลนี้เรื่องของคะแนนเนาะคือมันก็คือแบบพี่ออฟก็คือไปตัดสินที่หน้างานเลยอะไรเงี้ยพอเป็นแบบนี้เราก็โอเคเข้าใจได้เราก็รู้สึกว่ายินดีกับทั้งพวกเรา2 คนแล้วก็กับเพื่อนๆทุกคนด้วยครับเป็นยังไงบ้างครับ2 คนนี้พอประกาศมาแบบพวกคุณก็คือผู้ชนะเหมือนกันดีใจมากๆเลยครับคือตอนนั้นแบบเหมือนกับว่าแบบพี่เก่งกับน้องปิงก็เก่งจริงๆเลยครับแบบก็สมควรที่จะชนะแต่ว่าแบบพอรู้ว่าพี่ออฟบอกว่าแบบมีอีกคนนึงมีอีกคู่นึงที่แบบจะชนะด้วยก็แบบเป็นผมกับน้องกอก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยครับที่แบบคะแนนเราเท่ากันก็แบบตื่นเต้นน้อยตื่นเต้นคือตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะแบบชนะแล้วเพราะว่าพี่เอาพูดจบแล้วแล้วก็ พูดจบแล้วเราก็ยืน เย้กระโดดกันอยู่พอพี่เอาพูดว่ามีคู่ชนะก็โอ้ จะเป็นคู่ไหนเหรอ เอา เราเอง เราเองใช่ก็เป็นคู่เราก็โอเครู้สึกดีใจที่ชนะด้วย มากก็ต้องชมทั้ง2 คนเหมือนกันนะว่าเก่งมากๆเหมือนกัน ใช่เพราะวันนั้นแบบทั้งสองคนทำได้ดีมากๆเพราะว่าเราก็แอบอยู่หลังเวทีแล้วก็ดูแบบโอ้โหแบบโทมัสหล่อมากแล้วน้องกล้องก็แบบ
ดีมากเลย แล้วก็ทั้งสองคนก็มีมงด้วยเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าวันนี้ก็ควรมงเหมือนกัน ใช่ ให้มงเหมือนกันก็มง2 มงเท่งมง ให้ง ได้ งให้งง ก็ดีใจกับพวกเราทั้ง4 คนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ครับก็แสดง โอเคก็ ในวันนั้นเองก็มีการตัดสินกันเกิดขึ้นเนาะแล้วก็มีแบบรางวัลต่างๆนานาที่แบบหลายๆคนได้รับอะไรเงี้ย ใช่ จริงๆอยากจะบอกว่ากรรมการหรือว่าอย่างพี่ออฟหรือคนที่เข้ามาแบบว่าดูภาพรวมอะไรเงี้ยครับก็คือเฝ้าดูพวกเรามาตั้งแต่แบบตอนแรกเลยเนาะตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์นี้เลย แรกเกิด เฝ้าถือบาทไม่ก็คือเฝ้าดูมาตั้งแต่ EP แรกเลยตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์แล้วก็แน่นอนว่ามันมีแบบเบื้องหลังของการพัฒนาที่พวกเราก็รู้สึกว่าพวกเราในวันนั้นก็ไม่เหมือนพวกเราในวันนี้คือพวกเราก็มีการแบบพัฒนาตัวเองขึ้นพอสมควรเลยที่รายการส่งเราไปเรียนไปเวิร์กช็อปไปเจอกับพี่ๆที่เป็นแบบคนที่ทั้งหมดในวงการอยู่แล้วอะไรเงี้ยทำให้เราแบบได้แบบพัฒนาตัวเองไปเยอะมากๆมันก็เลยจะทำให้เห็นว่าแบบพวกเราไม่เหมือนเดิมแล้วว่าเราแบบโตขึ้นแล้วก็กรรมการเองก็เขาก็เห็นเบื้องหลังด้วยนะว่าอย่าง best performance หรือว่า best partner อะไรเงี้ยคือมันก็มีคะแนนที่ดูภาพรวมมาตั้งแต่แรกๆเลยจนถึงวันนี้ครับก็เลยนั่นแหละเป็นรางวัลที่เราก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองแล้วก็อยากให้ทุกๆคนนะครับร่วมภูมิใจไปกับพวกเราด้วยเนอะว่าพวกเราทุกคนก็เก่งขึ้น ใช่ แล้วก็อยากจะเก่งไปกว่านี้อีกไงส่งกำลังใจพวกเราได้นะครับนี่อยากเมนชั่นเรื่องหนึ่งก็คือว่าด้วยรายการนี้เป็นรายการเรียลลิตี้เนาะจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ EP แรกอะพวกเราอยากจะเป็นการสัมภาษณ์แบบนั่งเก่งอีเดน เกรง คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าแบบพวกเราทุกคนรู้สึกพูดเก่งขึ้น เก่ง ใช่แต่ไปดูจากเทปแรกมาตอนนี้มันก็เพิ่มขึ้นมาอาจจะไม่มากก็น้อยใช่ พี่เฟิร์นนี่ก็สัมภาษณ์เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับใช่ครับ สัมภาษณ์อะไรเหรอ ก็ไม่ที่นั่งสัมภาษณ์กันนี่แหละพี่เฟิร์นแบบปล่อยมุกเก่งขึ้นเยอะจากตอนนั้น การเล่นการคุย จริงๆแล้วแบบพวกเราทุกคนก็แบบ จริง พยายามกันเต็มที่มากๆเต็มที่กับทุกมิชชั่นทุกการพัฒนาของพวกเราใช่ครับก็ดีใจครับผมก็ภูมิใจแบบฮะ เอาปาก นึกว่าอีโม น้ำตา โมชั่นอล ไม่เป็นไร อ่ะ ครับ เพราะฉะนั้นทุกคนปรบมือให้ตัวเอง1 ทีครับ เอ้าหนึ่งทีไม่ออกให้มองหนึ่งที โอเคขอเกินนิด อ้าวเกินไปเยอะเลย อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆที่ได้มาใช้เวลาร่วมกันนะครับ ก็ ครับผม รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาแบบนี้กันเยอะอีกแน่นอน เพราะว่าในอนาคตเราก็คงต้องแยกย้ายกันไปในเส้นทางที่ตัวเองเลือก แต่สิ่งหนึ่งที่ได้จากรายการนี้คือ เราจะรักกันแน่นอน เพราะว่าหลังกล้องเราคุยกันทุกเรื่องแม้แต่เรื่องที่มีปัญหาหรือ ใช่ หลังจากเหนื่อยจากงานหรือว่าวันนี้แบบผมมีปัญหาตรงนี้ผมติดตรงนี้เราคุยกันเปิดอกเปิดใจกันหมดใช่สิ่งหนึ่งที่เราจะรักกันก็คือ เราจะรักกันไม่ได้รักกันจากความสุข เราจะรักกันจากปัญหาที่เราเจอแล้วเราช่วยกันแก้ไขผมว่าคือ ไม่ร้องเลยพี่เก่ง คนลุกเลย ทำไม อะ ครับ น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย ซึ้ง ผมแทงตา แต่จริงๆนะแต่จริงๆที่พี่เก่งบอกอะแบบจริงๆในเรียลลิตี้เรามีการที่แบบกินหมูกระทะกันด้วย ใช่ แต่ว่าเรา ไม่ได้ออกหน้ากล้ เรา อง ไม่ได้ถ่ายไว้หมายถึงว่า กินจนพุงย้อยเลยอะ จริงแบบเรามีการแบบกิน กล้องครับ กินข้าวเย็นด้วยกันอยู่แล้ว เราไม่ได้แบบแยกกันกินหรือว่าไม่ได้คุยอะไรกันเลยเรามีแบบทุกอย่างเราปรึกษากันใช่ ครับใช่ เหมือนที่พี่เก่งบอกเลย แบบเอาจริงรู้สึกว่าตอนหลังกล้องใช่ไหมเราได้เห็นแบบทุกๆมุมมองแล้วก็แบบมุมมองอื่นๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแบบของแต่ละคนรู้สึกว่าแบบมันมีความสเปเชียลแล้วก็แบบเหมือนกับว่าเราได้สนิทกันมากขึ้นครับ ใช่ ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบได้ใช้เวลาร่วมกันเยอะๆนะครับก็อยากให้ในอนาคตก็อยากใช้เวลาร่วมกันอีกกับพวกเรานะจ้า แบบบางคนก็แบบรู้จักกันมาก็เป็นปีแล้วไหมถึง ปีแล้ว ปีหนึ่ง ก็แบบบางทีก็ยังไม่เคยเห็นมุมนี้ของคนคนนั้นเลยอะไรเงี้ยพอมาในรายการนี้ก็ได้เห็น ผมเคยเห็นมุมหล่อไหม ผมล่ะครับ เอาอีกแล้ว คนดูหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าบางคนไม่สนิทกันในนี้ แต่จริงๆแล้วหลังกล้องเรา
เราคุยกันทุกคนจ ใช่ ริงๆ เราเล่น ใช่อาจจะเห็นว่าน้ำปิงอยู่กับเก่งหรือว่ากล้องอยู่กับโทมัสแต่จริงๆแล้วพอคัดหลังกล้องเรานั่งคุยกันทุกคนเลยเรา บางทีก็สลับกันอยู่ไปมา ใช่ เรานั่งกินข้าวด้วยกันใช่ครับ มันก็ถ้าอยากให้ทุกคนรู้ว่าแบบเราสนิทกันจริงๆไม่ได้แค่สนิทแค่บางกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ รู้สึกน่ารักดีครับ ใครน่ารักใครน่ารัก ใครอ่ะเอาทำไมก่อน ที่แบบนี้ไม่กล้าเล่น คือเมื่อกี้กล้องแบบมองหน้าทุกคนละมีคนหนึ่งดูแบบอยากพูดมาก คนไหน แบบคันปากเลย ชี้เลย นี่เจมส์คันปากมาก เฮ้ยคันปากนี่ยุงกัดปากหรือเปล่า อีกแล้วเหรอ รอบนี้เป็นมดเพราะว่ากินของหวาน มันส้ม ครับ พูดว่าไงดีอ่ะก็ตั้งแต่แบบเริ่มมีรายการนี้ก็แบบทุกๆคนก็แบบได้เห็นเราแบบมุมมองต่างๆของพวกเราใช่เป็นแบบการเติบโตของพวกเราด้วยใช่ครับตั้งแต่ทีวีเลย เดี๋ยว ไม่ใช่อ่ะ ยังไม่ถึง ยังครับแล้วก็ตั้งแต่ EP แรกก็แบบ ถ้าในตัวของผมเองก็แบบก็ยังแบบกล้าๆกลัวๆแล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนรวมถึงแบบเพื่อนๆด้วยใช่ก็แบบช่วยคอยซัพพอร์ตผมแบบเวลาไม่มั่นใจอะไรตรงไหน น้ำตียังไงอยากพูดอะไรครับไม่มีฮะแต่จริงๆก็มาเล่นเสียงหน่อยเล่นเสียงหน่อยครับจริงๆมันก็อาจจะน่ารักมากครับมันน่ารักมาก อะไรใครได้ อะไรนะ หมายถึงว่าเราอยู่ด้วยกันแบบนี้มันน่ารักหมายถึงว่าแบบวันในอนาคตข้างหน้าไม่เหมือนที่พี่เก่งพูดว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาแบบนี้อีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันน่ารักมากๆอะไรเงี้ยพอแบบมีสมมติว่าเราอยู่กัน9 คนใช่ไหมถ้าสมมติเราจินตนาการว่าแบบมีคนหนึ่งยืนอยู่แล้วแบบมองพวกเรา9 คนตอนนี้ที่แบบนั่งคุยกันแบบนี้มันน่ารักมากเลยในแบบนี้เข้าใจ เอาจริงรู้สึกว่าแบบ งงดิงงกันหมดว่าจะ ไม่งง ไม่งง พี่เข้าใจแต่ว่าอันนี้ถ้ามันไม่เป็นประโยชน์ตัดออกได้นะ อุ้ย มัน ไม่ตัดมันดี ไม่ตัด ดีเมื่อกี้โทมัส เมื่อกี้จะบอกว่าแบบอยากให้ในอนาคตอะอยากให้พวกเราอะมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้ใช่ครับซึ่งรู้สึกว่าแบบมันต้องมีดูมันเที่ยว EP ใหม่แล้วใช่ไหม ไม่มีคือพูดไปก่อนมีจริงปะมีเป็นชิป อย่าบอกซีซั่น 2 เอานี่พูดได้เอาเลยไม่ได้ทีมงานก่อนจริงปะพี่เขาแบบไม่มีเอาแล้วกันเล็บเลยอะกันเล็บเลยไม่ต่อจากนี้ก็ เขายกมือ ไหวแล้วพอไม่ถึงที่จะสื่อคือหลังจากนี้ฝากพี่ๆทุกคนเนาะที่ได้มาค้นพบพวกเราจากรายการนี้หรือในจากช่วงเวลานี้แบบฝากสปอร์ตพวกเราต่อไปด้วยนะครับแล้วก็พวกเราขอบคุณมากๆเลยนะว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ออน EP 1 จนถึง EP 6แล้วก็ยาวมาถึงตอนนี้คือขอบคุณมากๆแบบแรงซัพพอร์ตจากพี่ๆคือสำคัญมากๆด้วยตัวรายการเองมันโอเคมันทำให้คนมาเห็นเราเพิ่มขึ้นคนพบเราเพิ่มขึ้นเนาะแต่ว่าแบบพี่ๆเองก็ทำให้เราแบบเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นไปอีกบางคนแบบตัดคลิปลง TikTok หรือว่าแบบพูดถึงรายการของเราพูดถึงโชว์ของเราอะไรเงี้ยคือให้คนอื่นๆได้มาแบบได้มาดูต่ออะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าสิ่งพวกนี้คือแบบพวกเรา appreciate มากพวกเราทุกคนก็ขอบคุณพี่ๆนะครับสำหรับการสนับสนุน support พวกเราทุกช่องทางเลยนะครับหลังจากนี้เนี่ยก็ฝากพี่ๆนะครับเอ็นดูแลแล้วก็ support พวกเราไปอีกตลอดเส้นทางหลังจากนี้เลยเนาะเราก็สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองทั้งเรื่องของแบบการแสดงสกิลต่างๆที่จะใช้ในการทำงานในอนาคตนะครับก็ฝากสปอร์ตกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายมาเร็วกอดกันหน่อยเร็วมาคิมินาโตะคืออะไรมาบูมดีกว่ามาบูมดีกว่า ดูมาดีเจน3เฮ้